จงสนุกกับการฟาร์ม EP ที่เอ่อ50ไม่ผมไม่ได้ไลฟ์จริงจริงแฟนหน้าตาคล้ายๆเฉยก็รอสักตัวอยู่แม้ว่าผมคุยกับเขานานมากการที่แบบเราอยู่ห้องเขาก็สาวไงก็สาวพาเขาห้องไงไม่ถึงเมียสาวนะไม่ใช่ผู้ชายนะก็แค่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเฉยๆใช่ผมเป็นคนดีอาจารย์ผมจะไปทำอะไรเขาทำไมพูดแบบมีพิรุธจัดเลยลิงสตาร์ทแบบตอนเปิดประตูพูดลิงสตาร์ทลิงสตาร์ทอืมปิดหน้าอยู่ช่วงนี้ขี้เกียจเปิดไฟนะแสบตาคือผมมีกินสกินอยู่ด้านหลังใช่ไหมแต่ว่าผมก็ต้องปิดไฟด้านหลังปิดไฟด้านหลังแล้วก็อะไรโดยการเปิดไฟด้านหน้าก็ประมาณนั้นแหละเลทกี่นาทีแล้วครับตอนนี้กี่นาทีแล้ว ก็10 นาทีแล้ว สิบ10กว่านาทีแล้ว เพราะว่าคุณไลฟ์ตอน3 ทุ่ม 15นี่ ใช่ใช่ ถ้าคุณเลทอย่างงี้มันได้แล้วครับเนี่ยคุณเป็นสตรีมเมอร์ยังไงครับเนี่ย แม่เขาก็เลทมันเขาก็เลทกันก็มีบ้างแหละสตรีมเมอร์อะ คุณทดสอบพรสวรรค์คุณทดสอบตัวที่เราไม่เคยเล่นไป ยังไม่เคยเล่นเซียวเลยโอ้ เนอะ โห เปิดไหม เขาเกือบมาทุกวันนั่นแหละอย่าเว้นตอนทวิตอ่ะเฮ้ยมาทุกวันภาษาไทยมาทุกวันเลยนะครับอันยอง ไม่ได้ว่านะ แค่แบบคุณมาทุกวันเลยโอ้ my god โอ้ my god ฉันยังค้างอยู่คุณตัวเขาอะไรแล้วโอ้ยผัดกันไล่กันเลยไงโอ้ my god ไล่ฉันยังกระตุกเลย Dare to mess with me? Oh my god Oh my god ของฉันรับไม่ไหว Oh my god กดคิว Have fun with this gift. หมดแล้ว
regrets. Disappear. Worthless. เขาร้องไห้เลยอ่ะว่า Lament. อ๋ออย่าตาย Prepare แล้ว to die, fool. Animal hypostasis emulation. Truth repeats its อยาก course. ลองเล่นก่อนเขาจะร้องไห้เขาจะร้อง Evil conquering. Impossible. ต้องออมคอมแล้วล่ะคอมใหม่แล้วล่ะคือแบบเล่นเกมในสตรีมได้นะแต่ No แบบ for regrets. เล่นเกมในเล่นเคนทินแล้วมันแบบมัน Tears of the storm. ต้องเป็นเกมอื่นแล้วเนี่ยเคนชินอาจจะไม่ใช่แนว Well, Mark 2. Absorption test. Teamwork is dreamwork. อ๋อฮันยองจำได้แล้วครับเดี๋ยวเอารูปภาพให้ดูก่อนแล้วกันว่าผมควรจะเอายังไงกับไอ้นั่นน่ะไม่ใช่อันนี้มันปกแค่ไหนอ๋อแค่นี้ผมได้เซฟปะไม่ได้เซฟโอเคไม่ได้เซฟโอเคยังคอมพี่ยังไหวอยู่นะครับ จริงไหมเนี่ยจริงไหมอ่ะโอ้ย2070 ทีไอแรม16เนี่ยนะเนี่ยนะ Emerge. Right now. Show them. Come on out. มันง่ายกว่าที่คิด my god โอ้ my god Right this on the side. เดี๋ยวต้องแปลเดียวเหมือนกัน A sight to behold. Right here. ตอนสตรีมเก่าๆไม่เป็นเลยตอนสตรีม Witness ใหม่ the ๆเป็น power of Gua. Rain outlines your fate. I'm always watching. Um, เกมล่าแย่เขียนแล้วแย่ล่าแย่โอเคโอ้ย Right here. มีใครสนใจเล่นเกมกับสตรีมกับผมบ้างผมกด Rain กัน cutter. Right this on the side. อ๋อเขาบอกว่าใช่จริงสงสัยต้องไปวาดภาพแล้วเนี่ย ต้องไปวาดภาพแล้วเนี่ยโอ้ยพิมพ์ให้2 แชทนี่มันลำบาก
วันนี้วัตถุดิบหลักเราก็คือกุ้ง คุณตัวครับความผมจะไม่ไหวแล้วครับ คอมผมจะไม่ไหว ใช่ผมเล่นชินแล้วมันค้างแต่ผมเล่นมอนฮันหรือมอนฮันภาคอื่นมันไม่ค้างเพราะผมปรับเต็มจอแต่อันเนี้ยคือผมปรับแค่เต็มจอแต่ว่ามันดูค้างตอนที่ผมใส่สกิลอะ นี่เล็กเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ โอ้ยผมก็ใช้2070เท่าคุณนะกับแรม16อะ Don't be scared. จะบอกว่าเกี่ยวกับเน็ตเหรอ By royal เน็ต decree. มือถือหรือเปล่าที่เน็ตที่ใช้สตรีมอะมันจะตกหรือเปล่า ใช่ใช่ Stand มี with มือ me. ถือ ไม่ได้เกี่ยวแหละไม่ได้เกี่ยวด้วย Witness the power of Gura. Hey, go away. You play. You're up. โอ้ย Oh, goodness. Midnight Phantasmagoria. เดี๋ยวเล่นเกมลามอน This ตีหมดเลย นี่ไงมอนทันนะ Let me weave you a verse. ฮันเตอร์พลังมอนเตอร์ในตัวผม ใช่โอเคแล้วเรา โอเค ได้น่าจะเป็น ตั้งห้ามประกวดละ กุ้งหรือเปล่าน่าจะเป็นกุ้งนะ As you wish, main Fräulein. โอ้ย สูตรอาหาร Out of my way. รู้ไหนน่าจะเป็นกุ้งนะ มันตัวลายวาด ถาม รูป เมื่อ ปะ กี้ ลายวาดรูปของผมวะ อะไรวาดรูป ใช่ผมเริ่มเป็นว่าผมแหลกมากวาดโลกแม่ ก็จริงนะไอซีรีส์วาดโลกผมแทบยังไม่ถึงไหนเลย อืมนี่ไง กุ้งผัดซอส XO อันนี้หิวอ่ะ อยู่ใจอยู่วัตถุดิบหลัก Feel the beat. กุ้ง โอเค นี่ไงกุ้งก็คือเป็นเบสเลย What you got? อยากไปส่องสตรีมด้วยจังเลย You're open. ลองตอนฟันไม่ไปอะ Not now. เราเป็นคนน่าสงสัย It's a fury. You're open. Cold. Nice connect. ใช่เติร์นโหต้องเราคุณ You're หรอ open. Odds, reveal thyself. No rest. 33%แล้วตอนนี้ You're open. มือตีแล้วนะจ๊ะมือดำมือเอ้าเก็บอดทนนิดนึง ดีที อดทนเมื่อเปิดตู้หน้าตัวหน้า Midnight Phantasmagoria. เหลืออีก80 You're พอ open. ใช่ไหม Stars, shine for me. อะไรแปลก อ๋อโทษผมลืมไปแล้วสตรีมแล้ววีดิสคอร์ดเลยอ่านทวิตไปด้วย Punishment. ใช่คุณโยกระเทียมอยู่ในดิสใช่นะใช่ Yeah. คุณโยเกิร์ตตัวจริงเสียงจริง ตัวปลอม Dragonkin. ตัวจริงเน็ตเขาไม่ปิงขนาดนี้หรอก มันเกี่ยวที่เน็ตมือถือแหละกระตุกอ่ะ แคนดี้แท็กนะโอ้โหมีคนพิมพ์ห้องแนมตัวด้วยสวัสดีวันพุธเฮ้ยมีคนทำดิสแล้วอ่ะเอ้ยมีคนแนมตัวแล้วแต่เขาเขียนผิดแนมตัวเราต้อง ทำเควส ใช้คำสั่งบอท เจ ก่ ย่า อน ก่อน ใช้คำสั่งบอทก่อนนะครับ ทำเควสเจย่า เฮ้ยไม่มีคำว่าสีด้วยว่ะ พอบอกตัวจริงก็บอกตัวปลอม ผมตัวจริง นั่น เอ้ยไม่ใช่ผมตัวปลอมผมหน้าตาไม่คล้ายเขา หลุดปากก็เนี่ยหลุดปากแล้วเนี่ยผมตัวจริง สายฟ้ากับหินมาต้านทานกันเลย Steady as stone.
เมื่อไหร่เพนชิปเราจะไม่รู้สึกเนี่ยจะอยากได้บัตรเป็นได้บัตรตัวละครแล้วอ่ะ Get out of here! Take cover! เมื่อคืนนี้เคลียร์ค่ะหรือว่าเฟสอะไรละนะ Everybody stand ตัว back! เปิดน้ำโอ้โหกว่าจะเคลียร์ได้นะ กว่าจะหาจุดเจอ Huh? Out of the way! Your life is mine. Your grand finale. Leave it all to me as a good night show. เดย่าดัญญาศาสตร์ สลับจอไปอ่านแชทแต่ละอย่าง Break a leg. Submit. As a dutiful maiden, steady as stone. Teamwork is dreamwork. Your grand finale. Observe. Your life is mine. สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีนะก็เราไปดูข่าวยังเลย โอ้ยโอ้ย ลืม โอ้ยใจะเย็น คำว่าทะเลาะยังไม่แก้เลย Time to clean up. ไม่รู้ว่าดู Everybody หรือเปล่า stand นะ back. น้องดูดีอะ Break a leg. เอ๊ะทำไมตอ I นนี้ must เขาไม่ leave มา no stone unturned. เอาอะไรเนี่ย Don't waste my time. อีโอ้โห โอเค รับของหมดแล้วเขาบอกว่าเพิ่งมีดิสครั้งแรกครับยินดีด้วย อะไรอะยศเหรอ ใช่ ยินดีต้อนรับแล้วกัน ต้อนรับนะครับดิสตัวปลอมเนี่ย ตัวจริงเขาไม่มาสตรีมไงตัวจริงเป็นผู้หญิงนะ อ๋อนิดกุนโยเกิร์ต ใช่ใช่ แป้งเย็น ตัวจริงไม่เอามาตัวปลอมมาแทน สงสัยแอบรับไปแล้วมั้งน้องหนูดี ไม่รู้ว่าอยู่ปะนะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า อันนี้พยายามจะบอกว่าเคลียร์เควสตำนานให้หมดทุกตัวเลย เพื่อจะได้แบบว่าโล่งๆนะ ก็จะได้ไปทำถ้าเกิดมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะได้ไปทำตัวใหม่แฮงเอาท์ก็ยังไม่ทำเลยทำแค่เบนเน็ตคนเดียว อืมอืม สาวเวียดนามคนนั้น คนนี้ยิ่งดูยิ่งหลงรักเลย แต่เขาเป็นเวียดนามนะ ครับเอ่มอืมวีเหมือนอ่านแบบที่แบบยอด ใช่แต่เก่ง The Temple of Wisdom. Let my name echo in song. Lightning purified. Just like we rehearsed. ข้าบ้านนี้ก็ได้ The show begins. Ah. โลหิตราชสีห์ ไม่ก็ บทฮิมาติคอม โอ้ย อยู่ไหนไปโอ้ไปเมืองนี้เลยนะ Everyone hold hands. น่าจะเป็นเมือง
คือหมู่บ้านของเดย่า แย่น เพราะว่าเดย่าเนี่ยอยู่ในทรายเป็นหน้าชนเผ่า ผ เล ม ย ไม่รู้ว่าจะรีแอคยังไงดีอะ อะไรคือเรียกอะไรอ่ะ รีแอคระหว่างคนในสตรีมโดเนทมาครับผมต้องมาเล่นเกมนี้ อ๋อหมายถึงว่าเวลามีคนโดเนทจะไม่ ใช่ รู้จะทำยัง แต่ ไงใช่ไห แต่ ม ของเขาแต่คือของเขาไม่ได้กดลิงก์นะของเขาเป็นโดเนทแบบผ่านช่องเลย แล้วแบบมันไม่ขึ้นโดเนทหรอเพราะว่ามันเป็นแบบทวิต เอาดีนะเดย่ามันเหมือนหูนะ Out of my way! หูแมวอะแต่จริงน่าจะไม่ใช่หูนะน่าจะเป็นผมแหละ Share my knowledge! น่าจะเป็นผมเหมือนเคยชินที่ว่ามองฟ้าเลยหัวนางอะที่ว่าจะมีหูแต่ไม่ใช่หูเป็นผมเคยชิน Stand with me! Lightning purified! Temple of Wisdom! บางคลิปไปหาของปลามาขายบางคลิปไปหาผลไม้มาขาย มันคือผมรูปหูแมว ถ้ามองผ่านๆอ่ะนึกว่าหูแมว ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ผมสติหลายที่นั่งอ่านฉันด้วยรู้ไหมว่าสตรีมทวิตอะมันไม่มีแบบหน้าโหลดเหมือน YouTube นะ โอ้โห ก็คือของ YouTube มันสามารถเอาแชทเรียกออกมาได้ใช่ไหมแต่ทวิตอะมันออกมาไม่ได้ ผมก็เลยต้องแบบเข้าไปดูสตรีมตัวเองแต่ว่าไม่มีเสียงของผมอะประมาณนั้น อืม มันก็เลยแบบสุดยอดเลย น่าจะที่คาดผมหูแมว ทาววิส มันน่าจะคือผมแหละเพราะว่า ทีวี เนี่ยเขาโครงอ่ะ ครับ มันเหมือนผมเลยนะ ไม่ให้ช่อง ไม่ให้ช่องเฮ้ยเขียนผิด ไม่ให้ช่องเฮ้ยโอ้โหภา ไม่ ษาอัง ให้ กฤษ ช่อง อะไรคือไม่ให้ช่อง ไม่ให้ช่องทวิตไงทวอินอสอสวิตทีวีมีแต่คนไทยมั้งโอเคมีคนเล่นตัวอีกเล่นสองจอนี่มันลำบากมากเลยนะ อ่านในมือถือก็ได้ โอ้ย เอามือถือมาอ่านอะ Share my knowledge! อ่าน มือถือผมชันแปด Time to shine! Shower me with praise! Things are about to get dicey. Judgment is upon you. You stand condemned. โอ้ย Your penance is due. โอ้ยแสบตาฉันก็เลย Here comes the catch. มันปรับเวลาให้อะ ไม่ทำตัวหรอกเหรอไหนอะห้องเริ่มตัวที่เป็นไม่มีเนี่ย เดีย่าสีอะไรนะจะแกงหรือเปล่าไอ้ยสีขาววะ เดือนหน้า แต่ว่าแฟกนี่แกงมาก Gotcha. Quietly now. โชกไปเลย Through me, justice is served. Game's up. Fun's over. The process of elimination. แสบตาเสร็จไปแล้ว Out of my way!
dead! Lightning terrified! Things are about to get dicey. Your journey ends จบ here. แล้วเนี่ย The bond is strong. Sad. Your sacrifice is ready. Busted.ตามบอดแสใช่ไหม การอินเตอร์เทนคนดูโอ้ยเห่าเลยเจ้าหมาน้อย Nowhere to hide. Don't blink. Make way for the Adeptus. Scatter! Speed of light. Hey! Taking a turn for the better. A bitter pill to swallow. Scatter! คืนนี้ลงไลฟ์แล้วลองไปดูได้เลย Incoming. Quicker. Speed of light. Hey! Scatter! Skyward! Stray clouds converge. With sword comes shadow. อะไรนะ นี่ปกติแผนตามเลย Don't blink. Incoming. Hey! Make way for the Adeptus. Riveting. Dance with me. Remember, help comes first. The doctor will Be a good audience, won't you? cut to the chase. Speed of light. Not done yet. Process of elimination. นั้นจะเทคนิคความเก่งและความน่ารัก โอ้แห่งนี่มันหอกเซียวเลยนะอ่ะสักรอบไหมเอาสีม่วงมาเฉยเอา อะไรนะ Xinyan's the name? ผมเป็นคนดวงดีไงสวรรค์รู้ไงว่าผมแบบเอ้ยยังไงเนี่ยไม่อยากจะโม้นะสวรรค์เขารู้ไงว่าผมต้องการอะไรเขาก็จัดให้เลยจัดให้เลยสีม่วงมาเลย
ได้ด้วยสุ่มสิ่งที่ไม่ควรจะใส่ วิญญา ด้ว ณ ยมันท่าอะไรแล้วผมใส่ท่านั้นไปตลอดพี่ไม่รู้นะว่ามุมมองของแต่ละคนจะยังไงแต่ในสายตาพี่สาวเวียดนามคนนี้น่ารักสวยเลยม สาวเวียดนาม ใช่ใช่ ผมเป็นคนที่อ่านใช้ทุกอย่างนะอ่านแม้แต่ทั้งคนอังกฤษตอ แต่ น ใน นี้ก็ สาย อ่าน ตา อยู่ พี่สาวเวียดนามคนนี้น่ารักสวยเลยโอ้ให้โย นี่ต้องดูคำนี้นี่คำคลาสสิกอันยองเฮ้ยอันยังนี่หว่าเขียนผิด อัน อัน ยั ยัง ง อัน อ่าน ยัง ยังอ่านยัง อันยัง ถ้าใช้โทรศัพท์ดูมันก็ อืมก็จอน้อยอะมองไม่ค่อยเห็นอะ ผมไม่ค่อยเห็น ใช่เหมือนเรื่องมากเลยนะ ต้องซื้อจอยอันหนึ่งเลย เพื่อนจากแดนไกลอ๋อเป็นเควสของเซียวนี่เองเพื่อนจากแดนไกลคุณไปยังกับผมเองครับกับผมเข้ามาเองครับผมโยเกิร์ตครับ ใครมาเนี่ยดิดดีคนน้องดูดีน้องดูดี แนะนำตัวไปแล้วฟ้าลักพาเดย่าเนี่ย เอาจริงอะตรงที่มันหัว ตรงคล้ายๆหูแมวอะจริงๆมันไม่ใช่หูจริงๆเลยนะ มันน่าจะเป็นผมแหละ แต่เป็นผมรูปหูแมว เรา It's เซต time เอ to ง move กับมือ on. แล้วนะ We shouldn't stay here. เหมือนเคยชิงอะที่ผมอะจะเป็นรูปหูแมว ไปนอกเมืองอ๋อเจอละโอ้ยอย่าค้างเสียครับพี่บอกกินข้าวหรือยังอ๋อสมูทตี้เนี่ยถือว่าเป็นข้าวปะสมูทสมอสมาร์ทสมูท สมูทตี้ไม่เป็นน้ำนี่ ก็ผมเอามาปั่นอะ มันก็เป็นน้ สมูทตี้กินกับข้าวเนี่ยมันถือว่าเป็นข้าวอะไรไหมวะ ำสมูทตี้อะไรอะผลไม้เหรอ ไม่ก็สมูทตี้ก็นมไงนมแบบรสกล้วยกับนมรสช็อกโกแลตก็ผสมกันแล้วก็เอากล้วยกับกล้วยเซเว่นอ่ะเอามาปั่นกิน Finally. เนี่ย อ๋อเอามาปั่นรวมใช่ไหม ใช่สมูทตี้อะ I แต่ almost ก็ fell ดีนะ asleep เขาเรียกว่า waiting. กินทันทีที่ทันควัน เออ รู้ไหมว่าผมแบบโอ้ผมเห็นจอผมปกติ As usual,
My ผมไปดูที่ predictions โอเอ are สเลย correct. โอค้างเลย You, yes, you, come with me. Are you some sort of door-to-door fortune teller? Sorry, but we're not really interested. You're not from this world, are you? อะไรคือมารูตี้กินกับข้าว อะไรคือมารูตี้ มาโรตี้สมูทตี้ เอ ส อ มูทตี้ พี่อะ ใช่ How? สเลอร์ปี้ Because I'm a master of true astrology. If you've no other questions, let's be YouTube ดู on. ค้างเลยอะ อ้าว ก่อนเข้าเรียน เข้ามาใหม่ละ Fine. I'll exercise a little patience and explain. I am astrologist Mona Magistus, but considering that it is most rude to misremember names, I allow others to call me Mona. I am on a mission from my master to retrieve a certain box from มันคือ ผมเป็นสาวแล้ว It was part of an agreement she made with a friend 50 years น ago. ม But she isn't as What spry way? as she used to be, so now it's up to me. นม อ๋อ มัน ว ก อ ล้วย วัวยกกล้วย โอเคก่อน อ ร ร่ อ อยนะ ก่อนรอ Sure, วัวย what กกล้วย getting some box Well, not back really has to do with ครับ us. Why do you need us ครับ to come ช็อกโกแลต along? ช็อกโกแลตภาษาไทย Well, that's because I would also like to take on the อ๋อ guardian ก็ of ช็ the อก box. ช็อกโกแลตช็อก My โกแลต master and her friend contended in the mystic arts all their lives without a clear victor. If I triumph here, then I will show myself to be คุณไม่เก่ง superior ไทย to อ่ะ my รู้ป่ะ master. ไม่เก่งไทย ใช่ผมเป็นคนที่แบบไม่ตั้งใจเรียนมากเลยทำไมแล้วแบบ Well, ผม I ไม่ได้ want เรียน to ไทย prove ไง the ผม power ไม่ได้เรียน now ไทย from ไง my predictions. ผม I ไม่ได้ know เรียน that ไทย my ผมเพิ่งมา master's อยู่ไทย friend has left Mondstadt. Leaving her like me, that Còn nên successor học must cái này mà. also be อ่า one who อยู่ has ต่างประ surpassed เทศ their มาเป็น teacher. คนไทย I แต่ว่า must not ไม่ be careless. ไม่เคยคุยกับ But ใคร I อยู่ would ในห้อ prefer ง to เรียนอ assure ย่างเดี my ยว victory in this ไม่สน contest. ใครเลย And เอ upon giving it อ some ต่างประเท thought, ศเหรอ you ครับ came to ประเทศ How ไหน did you เหรอ get involved in อ๋อ this ประ anyway? เทศ The knowledge passed down to me from my master must be passed on in Philippinesอ๋อ turn. สวิตเซอร์แลนด์ส ไหนลอง วิตเซอร์ พู แล ด น If ด์ I were to bring my Switzerland, disciple to me, Switzerland. then the lead is already งั้นลอง mine, พูดภา no? ษานั้นให้ดูหน่อยได้ไหม And ภาษา you ท้องถิ่นเขา are ได้ Mondstadt's great hero, my equal in status. So, นี่มัน ลองสิครับ เด็กอินเตอร์นี่ ลองสิครับ เป็น ผมจะ นักเรียน ขี แล ด ก ห เป น้า ลี่ยน คุณออกมาเอง เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ดีได้กันแลกเปลี่ยนด้วยนะ ใช่ come on, you don't actually have to become my disciple. You just need to act the part. กล้วยเซเว่นกล้วย There's กล้วยเซ something เว่น in it for ก you ล้วย as เซเว่น well, should you come Wait, with me to get- get that box. เซเว่น Once I meet that เซเว่น successor ใส่ and have a chance ว to ออีโน exchange เว่น knowledge with เซเว่น them, I should be able to read Station. your fate เซ miraculously. ชอช้างโอ้ชอ Then ช้างนี่ห I ว่า have เช answers เช for เว่น you, even regarding such distant Tapi and buat foggy seven matters ใช่ผม as เขียน gods and วอแหวนอะเว That เว่น does อะ seem much เว faster เช่น than อะ searching the land. a wise decision. That What said, time I of would what like to pay a mahal certain na place a visit before we go. ลำบากโอ้โห ลำบากไง ง่ายๆ คือแบบ เลยนะ ผมเรียนอย่างเดียวไงผมเรียนเลยผมไม่คุยกับใครมีแต่งานมีแต่เพื่อน There's ผู้หญิง a อะ small inn ไม่มี in ผู้ชาย Tianhong that never sees a lot of business, even though its food is always great value for the money. The owner has always been good to me, so I'd like to say a farewell before I set off. ใช่ใช่ ช็อกโก ใช่ แลต ผสมช็อกโกแลตใช่ มีป๊อกกันแลต ช็อกโกแลตเอ่อ ผมคงแบบไม่เหมาะกับเกมนี้แล้วคงต้องแบบไปวาดรูปแล้ววาดรูปสตรีมแล้วทุกวันนะอย่าวาดรูปสตรีมกูจะไม่ไลฟ์สด YouTube อีกแล้วนะ กูจะวาดรูปแล้วนะไม่ผมค้างเกมแค่เกมเดียวคือเคนชินเนี่ยผมสตรีมเกมในสตรีมมันไม่เป็นไรเว้ยแต่สตรีมเคนชินเป็นนาทีmy god oh my god เขาบอกว่าไม่ต้องพิมพ์ถูกหรอกครับใช่แป้นพิมพ์ผมไม่มีภาษาไทยด้วย Things are going a little too smoothly today. ตอนม .6 มันจะมีฝึกพิมพ์ภาษาอยู่อะก็จำมาใช้วิธีนี้เพราะแบบให้มองจอแล้วก็พิมพ์เก็บคะแนนโกงคะแนนเลย มองจอเลยไม่ใช่มองแป้นพิมพ์เลย Well, it's no wonder that an inn set up here has. Mona, oh, you've come at just the right time. Did you see a jade ring while you made your way here? ผม A jade ring.
เป็น can't say I เด็ก have. เรียนเด็กคนข้าง Oh, เรียน that's not good. ห้อง That ring was given to me by อ๋อ my นะค่อน mother. ค่อน But ค่อน while เขียน my ไงวะ back was ค่อน turned, it was swallowed up by a Oh. slime. ผมเป็นคนเป็นเด็ก That เด็ก should เรี be ยน no trouble เรียน with ดี Mona มาก here. เรียนดีมาก She's really good at astrology. เล่นดีมาก Absolutely รัก not. สนุกรักสนุก Astrology is meant to be used to gain insight into reality andนี่ไง observe ร้าน destiny เราทุก itself. ที But didn't เขา you บอก say ว่า that the ค้าง owner ยั has งไง been good to ก็ you? ยังดูครับ This is a matter of pride and one's Sometimes state of it's, mind. หรือ If an ไอ้ astrologist เฟซ thinks that their arts can Oh. solve all Oh. problems, Oh. they will be forsaken by the starry มัน ether. เป็นร้าน Their เหล้านั้นนะ divinations รู้ will เปล่า lose the power to มัน guide. เป็นร้านเหล้า Such ใช่ a มีสองแชทที่ผมต้องพิมพ์ไง And you ระหว่าง don't use it to earn a Well, What's I that was name? going to put up 20,000. อ๋อต้องปรับเป็นกลางคืนนะ 20,000? ต้องปรับเป็นกลางคืนน่าจะ Oh, it's nothing. I was just. Yes, of course. Still, the owner's business has had it pretty hard. It must be a truly Oh, no. extraordinary ring to be worth spending this much more to find. It wouldn't be right for us to leave like this, so let's help to search for it. There may be other means we can employ besides astrology. Oh, Paimon knows where this is going. น่าจะ I อยู่ know. นะ I'll leave this one to you. This is the You first enjoy mission it I'm giving you as yourself. your master. Since it was swallowed up by a slime, maybe we can use elemental bait to lure all the nearby อ๋อนอก slimes to ร้าน us. เหล้าเราจะเข้ามาทำไม You remember the stuff we helped Master Diluc make? And Paimon actually kept a small amount. อ๋อนี่กำลังนั่งรออยู่ เจหวานหรือเปล่าพี่ เจหวานใช่ อัน Paimon's จา the หวาน very นี่มัน best แปลกๆนะ เรียก partner. เจหวานเลยดีกว่า Seems like you already have a plan. ก็ We'll be back in a jiffy. ไม่จีดอะไม่ค่อยจีดอะไม่ค่อยจีด จา อะ หวานดีครับ ไม่ค่อยจีดอะ เจ้าอ่ะ The elemental bait's really strong. It will attract all the slimes in the จาหวาน area. ดีครับ Even if they're just slimes, they can be dangerous together, so we'd best ลองเติม prepare คำว่าดีเข้าไป ourselves. ดี Onwards. We have work to do. ต้องเติมดีดีอะไรนะ DI ไม่ดิต้อง DEE เพราะว่ามันออกเสียง อาวี E ป่ะ ก็ต้องเป็น เอ้ย สองตัว จริงด้วยว่ะกูลงสตรีมแล้วไม่ใช่ กูเล่น RV แบบว่าคอมเมดี้ดวล RV เปล่าเล่นแรง RV เลย เจ้าอ่ะ จริงว่ะลืม จา ไป หวานดี ไอ้ Boba, get them! Stand clear. Animal test 6. That's not right. Go as planned. Stand clear. Animal test 6308. Enhanced animal module 75. น่าสนนะ RV ควัน90 ดาวไอ้นี่ละใจ Germinate! เลยครับผม อะไรนะอะไรดีๆละ50 บาท ควัน90 ดาวควัน Go as planned. ควันนั้นไม่ใช่แบบคอมเมเดอร์อะไรหรืออะไรนะแรงควัน90 ดาว ขายใช่ไหม ไม่ก็แบบเผื่อใครเล่นกับผมไงถ้าแบบแรงถึง50ผมก็เล่นได้ไงแต่ถ้าเล่นต่ำกว่าผมเล่นไม่ได้ผมก็ต้องเล่นในดีเสมอไงเล่นเป็นแค่ซัพพอร์ต เล่นนะเพราะว่าไม่ค่อยเก่ง Absorption test. Animal Hang test on. 6308. ถ้าทีมแพ้โทษผมโทษ Barbados. ปากเลย Guide us. ที่นวดอะไรนวดเก่ง Scatter! Racier, nice and spicy. Propagate! Spring forth!
ก็ได้ This must be the ring. อืม It's so pretty. Paimon That's sure it. it's worth a ton of. ก็จริง Paimon wasn't having any bad thoughts. Dang. Let's bring the ring back to Dang. Mr. Zhu. บอกไปเลย เนี่ยตอนนี้พร้อมเปิดแบบวาดรูปพร้อมเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องก้มลงไปด้านล่างเพื่อไปเสียบเมาส์ปากกา อยู่ไหน เออ That's it. That's the Ah, one. Ah, I thought it was lost forever. You actually found it. ไม่หนึ่งนะไม่หนึ่งผมเป็นซัพพอร์ต Mr. Zhu, you must take care of such precious things อยา a กกิน bit ช็อกโก better. แลต You might not be so อยากกิน fortunate เค้ก next ช็อก time. โกแลต โอเค You're Brownie, absolutely right. How would I have faced my family if I had Oh. lost the 253rd Oh. ring อยา my ก mother กิ gave น me? บราวนี่ เท่ากับ1 ปอนด์ปอนอปอนด์โอเคปอนอปอนด์เขียนถูกใช่ปอน Let me explain. บราวนี่ My family 100 owns เท่ากับ 3 jade 1 ปอน mines, ด์ and in order to ensure that I would be able to find myself a good wife, ก็ผมพิมพ์อย่างนั้น mother, นะ I ทำไม think there might be over ก็ฉัน 500 พิมพ์ of ไทย them. ไม่เก่งมาก Then why would you feel that? Well, inheriting the family สวัสดี business ครับ too ท่านผู้ชม early ท่าน unavoidably อยู่กับ made ผม things มิสเตอร์ boring. นี่ Thank you, all the same. Here's the Mora, as agreed. Please take it. อืมเดี๋ยวมาว่าแล้วกันไหมล่ะ Then I'll take it gladly. แล้วล่ะกำลังฝึกอยู่ฝึกอยู่ทำตัวเอง But we did all the work. A disciple should act like one. คล้ายๆแบบ steal ยัง their ไง mask? ความจำเสื่อมเรื่องวาด Well, รู you ปแล้ว need มั้ to ง start ก็ประมาณ practicing นั้น now. If my rival is as smart as I think they ก็ผม are, เรีย they นตั้ง will figure you out in a ผมไม่ heartbeat. ได้วาดรูปตั้ง2 ปีแล้ว สกิลมันหาย What ไป was หมด that แล้ว rumbling sound? Oh, right. ผมไปก่อน You ปล่อย mustn't ให้ have มา eaten ดู in สภาพ days. อากาศ I'm เฉ very ย sorry. I ได้ forgot ครั that บ you have no. That didn't happen. Forget it. Well, I suddenly feel that you have indeed contributed to our good fortune. I say we spend this money on treating you to a fine ถ้า meal. ให้ดูมันก็สปอย If we travel อยู่ดี north, we'll reach the Wongshu Inn. I hear the food there is really good, so let's go try it out. No need to thank me. I'm just doing as a good master should. Did she say she was ใคร treating รู้ us? ค่าตัง Is ค์ของเวียด Paimon นามบ้า hearing ง things? ดองไหม Let's go after her for good food. ไม่เป็นไรครับผมว่ารูปไม่เก่ แป๊ ง บนึงนะ สกุลเงินเวียดนามมัน นั่น น่า นะ จะดองนะ ทำเป็นแค่ดิวิ เดี๋ ชั่ ย น ว ใน ขอ มือ ดู ถือ ดูก่อน ว้าว กดแรงหน่วย อัตราแลกเปลี่ยน ผม เดี๋ยวขอดู ก็ อ่า ทำ อะไรนะ อันนี้วิชั่นเหมือนกัน ไม่อะไรนะอีกอย่างหนึง อะไร ชั่น วะดองนี่ของอะไรนะ เงิน ไม่พี่หมายถึง กัน ที่พี่ต้องการจะหาอะไร 10 นา ไอ้ ที เนี่ย เลย หน่วยเงินไอ้นั่นน่ะ Idea หน่วยเงินเวียดนาม เวียดนาม ตอนแรกกูรู้สึกเหมือนกูสปอยแล้วแบบบอกว่าเอ้ยผมก็ทำแอนิเมชันนะ ผมทำ10 นาทีเนี่ย อันเนี้ยคือ DND เข้าข่ายกู ย่อ ว่าส มา ป จา อก ย อะ แล้ ไร ว วะ ฮะ DND VND มันย่อมาจากอะไรอะ MMD อะไรวะอะไรเวียดนาม ROV คนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องกันเลย ย่อมาจากเล่น RV เป็นเพื่อนผมหน่อย I'll keep this close. เนี่ยคนในดิสผมเนี่ยเพียบมีนะ มีเพียบเลย เอาเลย มีสต็อกเลย อ๋อลืมไป อันนี้จะไปหาหน่วยเงินอีกรอบนึง เดินไป แต่ที่รู้ค่าตังค์ผมเวียดนามถูกมากใช่ ไว้ซ้ายสิ
โอเคต้องลดอันนี้เพิ่ม 11% อ๋อโด้ง ใช่ไหม โด้ง ถูกกว่าตังค์ผมเย ภาพผีง่ายกว่า ไม่ใช่ 1 ด้งเวียดนามเท่ากับ 0.0015 บาท ถูกมากเลยนะ ถูกมาก เรียกเป็นด้งเหรอ ด้ง ฮะ เรียกเป็นด้ง รู้จะเล่นมุก ไม่รู้ มุกอะไรคำว่าด้งนี่มีมุกเลยเหรอคิดไม่รู้คิดไม่ออกด้วยว่าด้งนี่มันมีความหมายว่าอะไรวะสกุลเงินเหรอผมมี100ด้ง จะกินเงิน คุณมีด้งไหม ก็ประมาณนั้นเลย คุณมีด้งหรือเปล่า เอ๊ะหนูไปเจอสกุลเงินอื่นมาแบบเรียกหน่วยเงินอะมา แบบมีอันหนึงอะโคตรยาวอะ โอ้พูดอย่างอะไรเงินของอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันมีแต่หน่วยเงินมา มันหน่วยเงินมันเขียนไว้ว่าconvertible มาบอสเนียฮอเตโกวีนา ยาวมาก เออ อ๋อผมมันเทมอสเนี่ย Since it's Mona's treat, we can order whatever we want, right? Of course. I am a most generous master after all. But only if you can finish it all. Wasting food simply will not do. Excuse me, what would you like to order? 10 นาที นี่คือเวลาการทำแอนิเมชันหรือ เวลาที่แอนิเมชันเล่นครับ10 นาทีเท่ากับ It's exactly what it says on the label. แอนิเมชัน Abalone เล่น made อ่ะ from ผมวาดรูป vegetarian ต่อ1 วีก็คือ It's ผมจะ just as ไม่ good ดราฟ as รูป the ตัวเอง real ผม thing. จะวาดแบบรูปใหม่ไปเลยก็คือ6 ก็คือ10,000 รูปอ่ะ Though tofu could Thử nguyên ạ. not be a more ordinary ingredient, ไม่รู้สิ It and ตอนนี้ก็ crab แค่ rolls ทำไป are เรื่อยๆ ทำใน truly a แอป match ที่ made เป็น in ใน heaven. คอม It's one of our specialties. มันเป็นแอปวาดแอนิเมชันสีส้มๆในสตรีมเนี่ยแหละเป็นแอปฟรี These are made using มัน large. สามารถปั้นโมเดล 3D ได้ด้วย This is a favorite among our regulars. Bamboo shoots, meat, and ham are cooked together, Đừng creating a đừng richly vĩ. flavored soup. Pour a few Ừ. spoonfuls into each Đừng bowl of lộn. rice you eat. You'll never get enough of it. ฮะ โอเค 60 วิคือ1 นาที แล้ว โอเค ใช้คำนวณเครื่องเลขก็ได้ All of them? We only have 3. No, ฉันแค่ 2 อยาก and ทำ a ให้มัน half ขยับตล people. อดอ่ะ60 คูณ Paimon hasn't even 10 เท่ากับ ordered yet. 600 รูป Ahem. ก็น้อยนี่ ก็แป๊บเดียวนี่แหละ600 รูป Enjoy soup, คิดว่าเป็น please. พันสิ Sure. And is there anything else you'd like to order, ma'am? นี่ถือว่าง่ายอยู่นะ I'd just like to ask, how much do the current dishes cost in total? Around 20,000 mora. Then, I'll just have some vegetarian noodles, please. แต่ผมขอดิสก็ได้ All คุณ right. คุณ A bowl of คุยใน vegetarian Discord ก็ noodles, ได้ was it? เดี๋ยวผ Please มให้ wait ย a อดคุณ moment. ก็ได้ครับ We'll serve you shortly. โหนิจิวะ Paimon's been thinking Eh, about yeah. something since we started eating. what อ๋อใช่หรือเปล่า Is it? Because she actually doesn't have money? I heard that. I said I was treating. How could I be An astrologist's mind is set on studying the stars. Being so easily disturbed by such banal matters would hamper my judgment. Especially the act of overly gratifying oneself using more. ครับ It ไม่ is นอน both vulgar นอนฮะเสียงใครวะ and dangerous. So, not eating the dishes we ordered is also part of an astrologist's pride?
Paimon doesn't get it. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ But it feels kind of bad that animation only we got to feast. มัน Oh, คือ yes, 600 รูป we เหรอ can do that. ก็คือ Just ถ้า give หา us ก a วาด minute. 10 นาทีก็แค่600 รูปเองไม่ใช่เหรอก็60 วิก็คือ1 นาทีก็เอา1 นาทีก็คือเอา60 วิคูณไป10เท่ากับ600 รูปมันปกติไม่ใช่เหรอก็ทำแอนิเมชัน10 นาทีอะ You don't use more to fulfill your desires, so it's fine as long as you're not buying anything, right? 10 นา Let's ที go borrow the kitchen from the innkeeper. 10 นาทีเหรออีกไม่โลดได้ไหม Hello. How may I help you? We'd like to borrow the kitchen here. Ah, I see. In that case, sure. If I may, you must be well versed in the art of cooking, yes? Talented indeed. Actually, I have a small suggestion to make. อ๋อ From your clothes, you're most likely not from around these parts. But since you've come to Liyue, would you like to try making Liyue-style cuisine? ผีด้วยนะอ๋อแล้ว I have a recipe for golden อ๋อแล้ว quail. ว่ะ It's crab meat จัด that's ไป been ครับ rolled and เขียนใน floured, ทวิตไปด้วย deep fried, โอเค and then อยากให้ Golden. มันมีแอปที่มันกิน Golden ซ้อนกัน crab. ได้ Golden crab. Then let's get to it. With your skills in the kitchen, มันจะแม่ฉันเล่นใช่ไหมจับไปเลยชุบผีเอ้ย กวนแล้วค่ะ ฮะเสียงเขาวะเสียงใครมันขาดหายวะ what โอ้ยเร็วเราจะไหลอะไรครับเนี่ยมันเป็นผู้หญิงเหรอคุณไม่ใช่ผู้ชายเหรอผมแพ้ผู้หญิงแล้วเนี่ยเอ้าก็ไม่หลุดอ่ะมันก็อยู่หน้าเดิมมันก็แค่โหลดอะแล้วมันให้ปรุงอะไร มันบอกว่าทำโอเคทำไก่ใช่ไหมอันไหนที่เป็นไก่ตีใช่ไหมอาจจะตีป่ะอืมถ้าฉันนี่เหรอไม่ใช่มั้ง GOI ก็โอเคหาชื่ออาหารแต่ละอย่างพิมพ์หาได้ไหมเนี่ยนี่ไงขาดเนื้อใช่เหรออันนี้ดิขาดน้ำตาล2โอเคก็ผมต้องหาน้ำตาลได้ที่ไหนครับต้องซื้อใช่ไหมร้านของชำเหรอโอ้ยขาดน้ำตาลอีกไปซื้อก็ได้ไปซื้อนี่คือต้องวาร์ปอ๋อเข้า
เขาออกอะไรเงี้ยโอ้ยปวดหัวเนี่ยมันของชำร้านของชำมันจากร้านอาหารไม่น่าใช่อีกกี่ที่วะอ๋อ Welcome to Second Life. Satisfaction. อันนี้เหรอที่ไม่มีอ่ะอ๋อจริงด้วยหมดไปเลยมุ่งหน้ากับไปส่งอาหารนี่เราพามาซื้ออาหารแล้วก็ทำอาหารแล้วก็อันนี้ไปสินะเพื่อนอีกคนหายไปไหนนะครับสตรีมซ้อนกันอ่ะเหมือนจะคุยกันไม่เข้าใจรอดึกๆเข้าไกลโอ้โหเขียนผิดทุกอย่างnumber one อย่างกูเต็มไม่น่าหมดโอ้ยผีหมดอะไรตอนบินวะเกือบตกมาตายแล้วปะล่ะใจ There's no need to spend all that effort on me. I'm not in dire need of food. รูปภาพเหรออ๋อรูปภาพอยู่ห้อง I am a little hungry, but it's not a big deal. This aroma is... I never thought it'd be so luxurious. Fine. Since my disciple has put in so much time and effort, I must, with great difficulty, accept. This golden crab is too delicious. I mean, I never knew that my disciple was this skilled. As your master, I am most comforted. ด้านหน้าก็ถูกทะลวง I see that it's no boast to call them Liyue's delicacies. I suppose it wasn't too much to spend all this moral... it's nothing. Nothing at all. Now that we've eaten and drank our fill, we should be off. If we travel north from here, we should reach the stone gate, and from there we will be within the boundaries of Mondstadt. น้องหนูไปไหนอ่ะ What น้องหนู deep ดีเหรอ mystery shall we acquire knowledge Yes. of? ไปดูการ์ I'm ตู looking น forward to it. เอา ดูการ์ตูนแอดมินอะไรเนี่ยไม่อ่านแชทเลย ใครน้องหนูดีเหรอ ใช่น้องหนูดีเป็นแอดมินไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่น้องหนูดีไม่ได้น่าจะไม่ได้เข้าเลย ทหารรับจ้างผู้ลังเล ทหารรับจ้างผู้ลังเลอ่ะทางไหนทางโน้นมันจะ
ตรีมซ้อนกันนะเป็นตัวโอ้โห น่าจะเป็นเพราะเวลามากกว่าโอ้โห That was tiring, but we're finally in Mondstadt. The quest to plumb the wondrous depths of knowledge is indeed arduous. Paimon's not tired. That's because you float. Well, it doesn't look like an ตัว astrologist ผ is ม all จะ that เห่าแทน amazing หมาแล้วครับ either. That's because you have too many unrealistic fantasies about ห astrology. มามันเห่าแล้วแบบคุณไม่ได้ยินใน Are you Discord แต่ also ว่ามัน resting your ได้ยิ feet นใน here? สตรีมผมจะไปเห่าแทนหมานะ Who are you? ตอนน่ะ โอ้ใช่ Oh, my brothers and I are all merchants. จะไปเข้า We just finished doing business in Liyue, and we're preparing to head back to Mondstadt. You look rather tired. The cart we hired will be coming in a while. What say you to coming along for the ride? ไม่ค่อยมีเวลาวาดแต่ก็วาดอยู่นะแต่ว่า Let's go ยังไง then. ดีจะบอก We ว่า can make conversation along the way. The more, the merrier. There's วาด no ที need. นิดทีหน่อย Now เดี๋ยวก็เสร็จ shoot. เอง Get นะ out of our way. เรียกว่าตัวผมเป็นโปเก Cease ม your อนเนี่ยมันจะพัฒนา pretensions, ไป bandit. เรื่อยๆตอนนี้เป็น Picking ตัว up จีบีอยู่ people on the road who appear vulnerable, robbing them blind when... What are you saying? We came over here to make. If you don't want to get on, don't. Well then, shall I tell you now which objects you have on you that are stolen? แล้วไม่ให้ If you have any ใช่ quibbles, ไหม we can bring people to Make it corroborate what I've comedy said, and all will come to light. If I lose, I'll pay you 20,000 mora. But if I win, then you'll be eating prison rations in Liyue Harbor tonight. How about it? If you're real legitimate businessmen, there's nothing to fear, is there? You've pushed it too far, brat. I don't know how you found out, but as long as we get rid of you, no one will have to know. Don't fret, it's just a few bandits. You said earlier that there was nothing amazing about astrologists? Well then, this is a good time to show you what your master can do. You're finished! You're toast! Absorption test. Stand clear. Absorption test. Animal hypostasis emulation. Achoo. นี่ไงมันคือดาว Animal test 6308. Boba, get them! I swear by my sword. พูดในย่าตอนเด็กอะ Absorption test. ผมก็เหมือนกันโอ้แมว Achoo. What did you think? Did that satisfy your expectations? พอโตมาก็เป็นหัวหน้าเผ่าเอเลไม Such things are elementary for an astrologist. Lies are worthless before astrology. อ๋อที่ Destiny ที่ and ก็บอกไป truth ตาม are ตรง written in ว่า the มี stars. ความลับ Though Oh, it may did I takeนะ more time to ถ้าเกิด garner ตอน the นั้นมีทุกอย่าง specifics, อะ I can ก็ read อาจ the จะ gist of ได้ a เป็นแฟน situation กัน at a glance. But you did hit some bumps in the road. That's because Tivat's stars can only display the fates, and anything related to you becomes like a fog that even I cannot penetrate. That is why I must meet that successor. With our knowledge combined, I might be able to gain new insight into your fate.
Whatever the case, you've got everything to gain from this trip. All right, I'm rested. Let's get this journey to Mondstadt over with. If only we had a cart. I thought you weren't tired. Hello sir Hello Mr. Jody Hello sir ทั้งสาวลาวและสาวเวียดนามถ้ามีเงินอะทุกอย่างอะป่านนี้อาจจะได้เป็นแฟนก็เป็นได้อะก็เรื่องเงินก็น่าจะใช่ Animal test 6308. โอ้สมาชิกเข้ามาแป้งเย็นคุ้นๆนะเหมือนเห็นอะให้ผมเดานะน่าจะมาดูช่องผม Are you ด้วย ready? Don't shame your master now. We're a เดาอันนี้ big เดา ass. นะ Wait, no. It won't do if you have no idea at all, even if you are a fake disciple. We have a rule that forbids us from teaching outsiders, but I suppose I could teach you. My astrology is based on hydromancy, and as the name suggests, I use the reflections in water bodies to observe the true starry sky. Allow me to demonstrate. Watch closely now. From the present station and movement of the stars, พี่ชอบสาว I เวียดนามมาก see. กว่า So that successor is a young แต่ female ตอนนี้ก็น่าจะมี knight of แฟนแล้วมั้ง Favonius. ตอนนี้น่าจะมีลูกแล้ว Doesn't that ทั้ sound ง like สองคน Lisa? เลยอะน่าจะมีลูกกันแล้ว We will meet her here presently. Well, that's all the information we need. ยังไม่จบอีกเหรอไปเดินเล่นแกนบาซ่า It seems that even basic astrology can't be grasped in one go. Never mind, I'll explain in detail later. Wow, it's you, Mr. Honorary Knight. And Paimon, too. You're back. ตั้งได้ That's her, the successor to great knowledge. ไม่เดี๋ยวต้องมีบอกว่าช่องเพื่อนบ้านก่อนเดี๋ยวเหมือนรู้สึกว่าน่าจะไปตั้งหลังบ้านเข้า YouTube Studio เข้าอยู่ทำนั่นแหละพอตั้งช่องเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็จะไปเข้า That's right. มันจะขึ้นหน้าแรก I am the astrologist who has plumbed the depths of the ocean of stars. Surely you have long calculated my arrival as ใคร well. สวัสดีครับ An ocean of stars? What's that? Does it have fish in it? ก็หายเงียบกันไปเป็น10 ปี No, แล้ว don't แน่ play นอน dumb. เขาน่าจะมี Is ลูก this some kind of มีครอบครัว game? กันหมดแล้วแหละ I should be the one saying that. I didn't get what you said. But my predictions can't be mistaken. เนี่ยใน Well, That's I right. don't have a Oh, network so you're mommy's friend. no problem But she's you gone very you far can away. watch my my live readings stream told me as much. But before Mystical art? ดูย้อนหลังได้นะ I don't ถ้าเกิด get เด็ก it. ที่มีอ่ะ Mommy only taught me to make jumpy dumpties. So Glee's กูปิด mother ไม่ is ส a ตรีม friend and โอ้ rival กู of ฆ่า Mona's อยู่ teacher? โอ้ยคน เนี่ยคุณโยคือแบบมา คน มา YouTube คุยเนี่ยใน คน Yes. ใน As คอม well เมนต์ผ versed ม in อะ astrology as she มี was, ตั้ง my ค่าอยู่อะ master knew only astrology. Alice, on the other hand, was Yeah, skilled in a great many other ฝึก mystical คุยเนี่ย fields. ฝึกคุยอ่ะ Well, Glee's so young. So even if she'd heard this you deep can knowledge, watch my she might not have live stream understood. watch it again Yes. It seems she has inherited the blood, but not the knowledge.
เขาบ What อ a กว่า miscalculation. เน็ตเขาไม่มี There can be no contest เขา like บอกว่า this. ฉันไม่มีเครือข่าย Yes. ก็คือ So ไม่ถึง before เน็ต Alice นั่นแหละ left, did เน็ต she tell you about a 50-year agreement and about a certain box? Oh, I know เครือ this ข่ายก็เน็ต one. ไง So you're here for that box. I'll look. Wait here. Not this one. No, it's not this one either. Ah, I remember now. I buried it together with my Yo, newไม่น่า treasure เหลือ at Windrise. ไม่น่าเหลือใช่7 ปีแล้ว Wait for me. I'll be right back. รู้ไหมว่าเวลาคนพิมพ์อังกฤษมันจะมีคำว่าจุดด้วยนะก็คือจุดก็คือแบบคล้ายๆ I'll ว่า help เขา her พิ pack มพ์ these ประโยค things นั้นเสร็จ back แล้ว in. You ของผม go จะเป็น after อย่างนี้ her. Looking at how rash she is, I worry for the box. but you are already using it ก็หมายความว่า แปลว่าอะไรครับ ตอนนี้คุณกำลังใช้อยู่นะภาษาอังกฤษอ่ะใช่ตอนนี้คุณกำลังใช้เน็ตอยู่นะ คุณตึ๊บเลยเจออังกฤษใช่ไหม โอ้ เขาเขียนว่าหูอะไร คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพิมพ์ คืออะไรคุณโยเกิร์ตพอแปลได้ไหม หูอะไร หู what is you mean HU what is you mean HU That's not right. เอ้ย เป็น4แชทแล้วแหละโหโอ้ยโดนสลามตีอีกโอ้ my god หูอะไร ใช่หูอะไร ฉันไม่เข้าใจไม่ผมพิมพ์ว่า หูอะไร ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด มันไม่ใช่หูแบบนั้น เขาพูดหู HU อ่ะ อ่ะ เขาพูดว่าหูอ่ะ ยศเดี๋ยวเขางงอีก แล้วผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยว ไง เขางง เดินโอเค We're here. This is it. Let's dig it up. It can't be. I put a sign here. There's no mistake. Ah, Dendro's lines. We can talk later. Swirl, Mark 2. Stand clear. Nice and spicy. Scatter! Found it! It's this box. น่าจะ Glad it wasn't Cable damaged in the box. explosions. ฮะ เคเบิลอะไร Complete. Let's bring it back. น่าจะเป็นเคเบิลเปล่า อ๋อ อะไรคือเคเบิล เคเบิลเคเบิลไวไฟอ่ะว่าใหม่เดียวกันปะจริงๆผม AR แบบ45ได้หรือ55ได้นะแต่ผมไม่เอาอย่าลืมนะ AR 60ต้องทำคลิปแบบให้มันแบบเหมาะสมกับ AR 60นะเข้าใจไหมคุณตัวยังไม่ถึงนี่ถ้าถึงแล้วก็ทำคลิปด้วยนะ
ก่อนขึ้นตรงหน้าจอว่า อะไร AR 50แล้วนะ ก่อน AR 60อ่ะก็คือตอนแรกแบบใกล้ๆแบบ59อยู่ใช่ปะคุณตัวไปทำคลิปเลยให้มันดูน่าสนใจแล้วอย่าตีมอนเตอร์ให้มันอัพเป็น AR 60ก็คือต้องทำคลิปก่อนทำคลิปอะไรก็ได้ที่มันดูแบบว้าว Amazing เขาบอกว่าไม่รู้ You're จะอธิ back บาย at ยังไง last. I had intended to read a book to pass the time, but this Ito one tama was siya. just some ridiculous diary. Nothing of note in it at เขาบอก all. ว่าเขาไม่รู้อธิ It บายให้ dropped หน่ from อย Clee's backpack, so I thought it might contain some ancient knowledge, but... Never mind that. So, did you find the box? We did. It's in perfect shape. มันจะอธิบายยังไง That's wonderful! What is Wait a moment. your problem Mr. Why isn't it Jody? locked? And why is it empty? Huh? Well, it's because I borrowed this box to store รู้ไหม my ผมกำลัง treasures. พิมพ์อยู่เนี่ย Borrowed? But since you're here for the box, I took all my treasures out. That's why it's empty. I mean what your meaning You used it to don't store your things? really get Then where into are the original contents of the box? That's what I want. Oh, you want the thing? You haven't broken it, have you? No, it's not broken at all. It's the book in your hand. เอ๊ะ What? This. หนังสือ So this book, this diary, is that หนัง hag's? สือ It's her diary อ๋อ from อ๋อ 50 ไม่ใช่ years ไม่ ago. ใช่ โอเคเรียบร้อย The thing she wanted back after 50 years was the dark history of her youth. จะได้ดาบของเดย่าที่ว่าไอ้นั่นอะที่ ดาบที่มันเหมือนสีอะสีออกแบบ No wonder that old เทา woman ๆ said ป่ะ I should not look at it no matter Oh, what, som. or she'd rip me to shreds. ใช่ อืม มึนตึ๊บ Am I You in trouble? remember my name Your But name you is said you wanted the Mr. box. You Jody didn't say anything ก็เขียน about ว่า the thing คุณ inside. จำชื่อของเขาได้ไหม I don't know ผมเห็น anything. ชื่อของเขาคืออ่านนะ Why? อ๋อ Well, ใช่ if you เหมือน don't เมื่อวาน say เขาบอก anything, เขาบอก your ว่าฉันรู้สึ master กประห won't ลาด find ใจ out, will she? ที่รู้เรื่องนี้ Impossible. เรื่องอะไร Astrology can It's- see through all it's your lies. name You've spelled seen it is yourself. JYOTI Jody After having I spent all was my surprised Mora to to come to notice. Mondstadt, รู้เรื่อง not อะไรเหรอ only have I gained... That's so sad. Maybe you oh, could Lulu. forget everything in that I- book and then I go am back. That's- to it Yes. How can I maintain a proper Ooh, astrologist's Papa, mentality if I stay with all these Philistines? Well, then you'll just have to go back and face your master. Stop talking about it. I guess I'll have to... I'll just have to stay in Mondstadt temporarily. จะพี่ว่า Once that old crone's reached the end of her days, I'll be free. What do you mean โอเค พิมพ์เสร็จ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเช็คก่อน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม ไปสู่ But what will I do Wow. about my astrology เอ้ยไม่ research? ใช่ No, wait. I don't even have a place to สู่ stay. ร้านซับ Oh, 10 perfect. ปีร้าน Let's ซับ go ask Catherine at the Adventurers Guild. เดี๋ยวจะ Let's ทำ see if she can help. ถัดไปต่อไปนะทำคอมมอ The Adventurers Guild? Ah, right. Oh, พี่ตอบได้แค่ thanks, ใช่หรือไม่ What's Never wrong mind, with it's you? I nothing. don't quite understand but I cannot forget it มีอะไรผิดปกติกับคุณ หรือฉันไม่เข้าใจ หรือ คุณก็แค่ลืมมันไป ใช่ ฉันพิมพ์อย่างนั้นอะ เดี๋ยวเขาก็หืม ไหนเขายังไม่พิมพ์ ยังไปเก็บนาคูอีกไง ของอัพชินบุอะนาคูอีกอุ้ยนาคูอีกมากินปลา Ad Astra. เคยฟังไหม Thank you for นักกินวีบนักกินวีบนักกิน Ad วีบ Astra. นั่นมันนักเก็ตปลา อ๋อ นั ใช่ กเก็ตปลา นักกินปลานักกินปลานักกินปลานักกิน
ก็ แต่ ต มันชื่อเพลงอะนักเก็ตปลานะ เออ น่าจะเคยฟังกันแหละเพราะว่าความเคยผ่านหูมาบ้างนะ โอ้นักกินปลานักกินปลานักกินปลา ไปเก็บนักคูวีดกัน ไม่ใช่นักกินปลาเหรอ ไม่ใช่ นักกินปลานักกินปลา คิโนบุใช้เท่าไหร่อ่ะโอ้ยอีกยาวเลย เขาเงียบเลยวะเขาไม่ตอบแล้ววะ เขาไม่ตอบเดี๋ยวเขาน่าจะตอบเลย เขากลัวเขากลัว นี่เขา นี่เขาหน้ายิ้มเนี่ย อีโมจิ น่าหล่ออ๋อคุย Add asterisk ลืม I ชิโน see. บุสวัสดีครับ I understand the situation. สวัสดีนะชิโนบุผม EM There is a magic laboratory in Mondstadt that has been sealed by some unknown person. Although we have a few specialists who could break the seal, they all have their own labs and aren't that interested in the matter. I believe that if the astrologist you mentioned can break the seal, all right. Then ชิโนบิ allow รักษา เดี๋ยวนั่นมันนารุโตะก็มา เอ้ยคุณก็รู้ดิคุณรู้ได้ไงวะ เคยดูภาคตอนเด็กอ่ะ ตอนอยู่หออะตอนเรียนมหาลัยอะเคยเรียนทำได้ไหมดู เอ นารุ อ โตะ ยูโน่ เพราะว่า เขาบอกว่าแปลว่า yes เกมนา The รุโตะมา person ไง placed เขา the บอกว่าแปลว่า seal. yes หมายความว่าไงวะแปลว่า yes อ๋อก็คือหน้ายิ้มก็คือแปลว่า yes Pregnancy. yes I see. ใช่ก็นั่นแหละแปลอย่างนั้นเลย ก็คือเขาอยากให้เราตอบว่าอะไร คือแบบเราถามคำถามเขาว่า คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Alright. แล้วเขาตอบ yes กับ no เหรอ Holy, แต่อันนี้คือเขาบอกว่าใช่เป็น now we yes just need to go back to Catherine. No need, no need. You have my utmost thanks. you ผ are มไม่ค่อยได้เทียบแล้ว ตาม นะ หานักโควิดกัน Oh, I'm Goth, Lady the owner Queen of Gentleman. this house. Lady I passed Gentleman. by the Adventurers Guild a while back, and Gentleman. Catherine told me about the matter. I never thought this troublesome seal would be dispelled so quickly. Does that mean I can stay here? อ่า ทำไมนะเพราะว่าที่มันใส่สมใส่อะ Of course, of เขาจะให้ course. The facilities inside were Okay, just being okay. left there anyway. I would be glad to have Okay. someone make use of them. To express my thanks, I shall rent this building to you at the lowest possible price. Rent? นี่เดี๋ยวก่อนนะชำนาญ I didn't hear anything about rent, and I Make it, helped out make it. too. เทพแต่เก่งเทพ นารูโตะพี่ไม่ชอบเลย Yes, of Tamay- course, I ทำไมไม่ understand. ชอบแล้วมัน I am most มันก็ thankful ส to นุ you ก for นะ that. So rest assured that I will give you the best rates. ดูเพลินเลยนะ I mean, แต่ว่าต่อไอ้ Paimon ผ้า thinks Mona's สลับอันน่ะ misunderstood ไม่ได้ดูแล้ว something. โอ้ But ไม่ ไม่ได้ติดตามเลย I guess I don't have any other choice. I'll rent this place. Great! Then we are agreed. I will go prepare the documentation. Please wait here. Thanks for your help. Also, well, I'm very sorry, but I won't be able to do what I agreed to help you with just เออ yet. พูดถึงอ่ะ Without the necessary ไม่ tools ได้ and ฝ่ามือ without เลย new นะ knowledge, อ่า it พ will ร take me ไม่ลง some พร time to ข see อง your เลย destiny clearly. เลยนะ But I promise that I'll do a reading for you first thing once I'm ready. Thank you. Our traveling together was fate. And of the good kind, I'd say. I wish you both ทำไมไม่ใช่ safe คิวดีน travels. คิวดีนใช่ไหมผมเคยใส่แล้ As ว for มัน me, I need to think of the มันไอ้เนี่ย future as well. มันลดเลยเดี๋ยวลองไปให้ดูคิวดีนใช่ไหม how is she gonna make a living if she doesn't use astrology to make money? คิวดีน Maybe we should come back and Kun check Luke on her Kun once Luke in a also. while. It would really be bad if she fainted from hunger in there. แต่ว่าพี่ออสน่าจะนี่แหละนักฟุตบอล ไม่ ดรา เก่ง ก้อนบอลเนี่ยพลังไอ้นี่ชำนาญอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยอ๋อจบแล้ว อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ชำนาญไอ้ยไม่ใช่คิวดีมเนี่ยอันนี้คิวดีมพี่โนใส่อยู่
เปอร์เซ็นต์น่าจะมากกว่าใช่ไหมไม่ใช่ดิไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ดูผิดพาราไดซ์โรสไรเดน จบแล้วเหรอ เขาเป็นคนจุดตลอดเวลาบัฟทำงานถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าสรุปว่าใส่กิลดีมใช่ไหมกิลดีม By the way how cold is it for you อืม คุณโยเกิร์ตแปลว่าอะไรนะ อะไรขออ่านก่อนไหนเขาบอกว่าแต่มันหนาวแค่ไหนสำหรับคุณ ก็คือตอนเนี้ยจังหวัดคุณมันหนาวแค่ไหน จริงเปล่า จริงผมแปลอย่างนั้น อ๋อเขาบอกว่าหนาวแค่ไหน ใช่ก็ผมก็เพิ่มเติมไปไง เอ้า ว่าคุณหนาวแค่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาลบแล้ว แต่ผมอ่านทันอ่ะทำไมอ่ะอ่านทันนะ กำลังจะบอกเลยเบลไทย กี่องศาคุณบอกกี่องศาดิจังหวัดคุณเนี่ยผม7 องศาภาคเหนือค่อนข้างหนาวเลย ฮะหนาว ภาคเหนือคุณตัวลืมปิดไมค์แล้วเหรอเนี่ยฮัลโหลตอนที่แบบอันเนี้ย As a matter Oh, of he got my fact, chuck there's in a one that lumber. looks perfect for you two. Uncle Could Dai be is one of the Lalo, foremen but at my Weishan see Hall it, over in Liyue Harbor. oh. He's hoping the Adventurers Guild can spare some What is it we have to do exactly? อ๋อดาร์คอนบอลซุนเซย่าเทนชิโร่โดราเอมอนเดี๋ยวใส่เซต3แล้วกันจะลองดูว่าเรามีเท่าไหร่รวมทั้งหมดโอ้400หรอ เขาบอกแปลภาษาเขาบอกว่าฉันมาถึงประเทศของคุณหนาวแค่ไหนอ่านช้าผมอะ My temperate is 20 Celsius. Hi, Catherine. It's us. Any new commissions? As a matter of fact, there's one that looks perfect for you two. อย่าลอง Uncle อัพนะ Dai is one of the foremen at Weishan Hall over in Liyue Harbor. อย่าลองอัพก่อน He's hoping the Adventurers Guild can spare some manpower. Very What is it we funny. have to do exactly? I believe It's you'll be not looking rainy. for workers. ประมาณเนี้ย Ooh, looking for people? Awesome. We're good at that. I have 17 อง no ศา reason to doubt your abilities. อย่าลองอัพก่อน 17 องศาพร้อมยิงคุณสวยพี่สวย I'm สวย sure the details can be worked out. ผมเขียนอย่างนั้นอะเห็นพิศวงผมจะได้สู้กับตัวที่เป็นบอสหินอันนั้นแล้วมั้งเขาบอกว่าไปหาลุงแถวท่าเรือเจอลุงทำให้มีความสุข Hey, are you Uncle ใช่ Dai? ยังไม่ได้ฟาร์มแฟกเลยยังไม่ฟาร์มแฟก I am indeed. ไอ้ดานามุสอะ Now then, you must be the adventurers assigned by the guild. Huh? How could you tell? By the clothes on your back and the look on your face. Experienced adventurers at that, I'll wager. Right again. You're pretty perceptive. อยากกินเลือดจังเลย In this trade, you need a sharp eye. All right, my That's up assistant should be something, arriving soon, so Oh, let's no, just wait here a yeah. ดี moment. นะคุณโป๊ Whoa, พาราไดซ์โรส that's แค่ why ไฟฟ้า we're จาน here. เด่น Now there's ไป someone ก็ได้ else แล้ว making a สรุป cut. ใส่อะไรดีนะกิลดีมหรือพาราไดซ์ กิลเดอร์ใส่กิลเดอร์ออกโทนด้วย Well, to tell you the Can we- truth, So then you think มัน we're เอา not up to วี the โร่ job? it just occurred to me that you don't have all the facts. The incident in question happened in a mine, and it's a little out of the ordinary, to say the least. Mines are dangerous places, as I'm sure you're aware. As such, I've enlisted an industry expert to cover all contingencies. ใส่พาราไดซ์ Last time I checked, adventurers weren't experts in ore appraisal or geological analysis. With a professional by your side, everything should run smoothly. Besides, this guy's the best in his field. No matter the rock, he'll tell you its value to the nearest mora at a glance.
I'd go as far to say that there's not a soul on Teyvat that knows rocks better than him. I'd be a fool enough. You're a fool if you think you found Teyvat's Oh? And why might that be? เอ้ยมีคนเมินแชทผม number one rock expert happens to be เอา a เขา friend of ours. นั่นมันเอาวีแล้วเอาวีก็ แอดมิน มา แวมไพร์เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เห็นเอฟเฟกต์มันเขียนแบบนั้นเดี๋ยวใส่พาราไดซ์ ชอบกินเลือดชอบกินเลือดมากๆฉันโอ้โหกลายเป็นฉันเป็นแวมไพร์ชอบกินเลือดมากๆ กลายเป็นอย่างนั้น CUR นี่ก็ใส่ Didn't โดนอีก expect กับ that, พวก did มันอยู่ you? ใกล้กันเหรอ Wait ไหน here, we'll go fetch ไม่ it. ได้ใกล้เลยว่ะแต่กูเขียนผิดโอเค Paimon bets Young Lee is listening to the ไป storyteller. ฮะ Let's head over. อันนี้ดั้งเดิมก็ใส่อย่างนี้อยู่มันเขียนอยู่หลังจากผู้ส่งใส่ทำปฏิกิริยาเอาของจิวดีนที่ไปแล้วไประเบิดเรซิน รู้ไหมช่องแชทผมที่เป็นช่องฝรั่งอ่ะเขาบอกว่าสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าอ๋อเขาถามอะไรไม่รู้ โอ้ยเกาหลี In our last What tale, was it? Rex Lapis. อ๋อ Young ทำ Lee, แค่ there you are. ปฏิกิริยาไฮเปอร์บูมมันก็ได้แล้ว Oh, ของพาราไดซ์ here for a few tales. I didn't know you two were connoisseurs. เบียวโอเค เบียวเฮ้ยเขียนผิดเบียวมากๆขอฉัน Oh, no, we're here for you. Do you have time? Ah, something I'm rarely short of. We need someone who understands geology and ore. Someone who understands geology and ore. Take a look around. Is there anyone in Teyvat more qualified? The requester claims to have enlisted Teyvat's #1 rock expert, but Paimon doesn't believe a word. You appear to have taken his claim quite personally on my behalf. Oh, no. ก็โลฟีเป็นแวมไพร์ก็ต้อง Guy น้อยสุ doesn't ด know what นะ he's talking about. Paimon just wants to enlighten him. อะไรจะพูดว่าแล้วอ๋อ I แม see. งดาเพราะว่า Well, then it will be my pleasure to accompany you. Really? But I should inform you that despite my expertise, I cannot necessarily claim to be a leading authority. We are at all times adrift in a sea of learning. New knowledge should be welcomed with open arms. อ่า Still, I imagine I will be of help to you in this endeavor. If we do encounter an expert, ของผม I look forward to broadening my own understandings. นามสกุลอาจจะยาว Stop being so modest, Young Lee. ซาโกโนมิยะ Well, we got him. Let's พารา head ไดซ์ back เนี่ย to นำชิ Uncle บุระ Dai. เป็นตัวไฟฟ้าที่เกิดง่ายไปหาของกินก่อนนะได้และไม่จำเป็นต้องกินเวลาอันนี้ผมไม่รู้ตอนแรกว่าจะฟาร์มพาราไดซ์แต่เห็นเอฟเฟกต์มันเขียนแบบนี้เลยเป็นฟาร์มกิลเด็ก โอเค กิลดีมใช่ไหม ไว้หูฟังฉันอยู่ไหน ใส่พาราไดซ์อ่ะใส่พาราไดซ์อันนี้ผมมาฟาร์มของไอ้นี่ของนายฮิดานะจะเอาถ้วยทอง ขอให้ออกนะ ไม่ออกสักทีเลยนะ เพราะว่าขาดอันเดียวเองนี่จะได้พันจะได้ ไม่เป็นไรครับ เกินพันเลย ผมก็เคยเบียวเป็นโจรสลัด เย็น โอ้ ใช่เพราะตอนนี้มัน900เอง คือแบบความคิดเหมือนแบบอยากจะเป็นโจรสลัดหรืออะไรเนี่ยครับเราชอบอย่างนั้นใช่ไหมล่ะก็เป็นแบบบ้าน ลองดูครับ เราชอบประมาณนั้นไม่แบบเราคิดแบบเฮ้ยเราดูมาแล้วเรารู้สึกแบบเอาไปใช้กับชีวิตประจำวัน เพราะว่า ผม จาน คิดอ อา ย่าง ทิ เงี้ ต ย ย์เนี่ยมันเปิดวันอาทิตย์เลยนะ ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะจะฟาร์มวันละวัน อย่างเช่นผมดูซีรีส์ผมก็เอาคำพูดจากซีรีส์มาดัดแปลงแล้วก็จีบสาวได้เหมือนกันนะ ผมไม่มีอะไรทำก็ ประมาณนั้นแหละ Uncle เป็น Dai, วน we're ไป back. วนไปอยู่นั่นแหละ And this must be the เว friend ลา you เศร้า spoke ก็ of? เศร้าแบบซีรีส์อ่ะ Yep,
จะเดินร้องไห้ไม่เอาเดินหันหลังผู้หญิงดีกว่า Let's not get ahead of ดู it. ซิดาวเปิด เพลงเศร้า So เลย you say. Wait till my guy gets here. Then we'll see. It's no Wait, use Ma. me singing his praises. You'll have to. Is this the place? เปิดเพลงไททานิคกันดี เปิดเพลงทันเวลากินข้าวต้องเปิด Speak เพลง of the devil. สร้างสรรค์ Allow me to introduce my assistant, Kunjun. เปิดเพลงไททานิค Young Kun, these are two adventurers assigned to us. And as for this gentleman, ตัวไม่มีพลังงานแล้วหมดแล้ว ไหวเปล่าเล่นแรงให้ถึงแรง90 funeral ก่อน10 ดาวถึงจะมาเล่นกับผมแบบ Mr. ได้ Zhang ดีละ Li. เข้าใจไหม I've heard ตอน about นี้เล่น you. ได้ดีลองไปก่อน They say เอา you're ง่าย a ๆ man คือ of ตอน great knowledge and เป็น many ครูจะมาเล่นกับผมได้ talents. นะ I had no idea I'd be meeting you in person today. เข้ามาในดิสเลย I'm sure I recognize- Uncle Guy, aren't you gonna test them? ขอหน่อย คือเข้าใจ ช่วยเดียว คือ อะ เข้าใจไหมครับผมเล่นแต่ซัพพอร์ต เพราะว่าที่ไหนอยากใส่มัน คุณไม่เข้าใจ ช่วยอะ คือถ้าผม I แพ้ I wouldn't ก็ผม know จะ where to โทษ start. ทีมเพราะผมเล่นสุดความสามารถแล้ว Then they can figure out a way to test each other. If Zhongli ระ wins, บบบบริ he's จา the ค assistant. อาร์ติแฟกต์ If Zhongli loses, ระบบเป็นการดีแฟกต์นี่ never ก็ดีเลย mind, นะ Zhongli won't lose. A contest? Why, it would be my pleasure. ผมขาดอันเนี้ยทอง I ทอง admire อะ your เพราะ enthusiasm, ยัง good เพราะ sir. เพราะว่ามันยังเป็น I must say, you certainly have the look of an industry expert about you. It'll be interesting to see which one of us เพราะ wins. คนไทยจะทำดาเมจให้บูมเพิ่มวิธี10 Stop talking the talk and start walking the walk. จะเพิ่มอีก I'm just saying it like I see it. Which is, incidentally, the only skill I have worth talking about. So you're an appraiser, Mr. Kunjun. Well, no. Actually, I've already forgotten what I'm in Liyue Harbor for. I was standing by the side of the road one day. He saw me holding a rock and asked me a few questions. ดาบคิ He seemed incredibly excited, even followed me for a ดาบ while. แดงกันไหนอะ We arranged to meet ของ here. ใช่ใช่ใช่ Forget something like เดี๋ยว ดาบแดงดาบใหญ่ อะไรเอาวีหรอ ใส่ I น้ำมน saw him ต์ on my way over to Liyue Harbor, poring over เวลา rocks and เล่นมา muttering หลอด to อะปาด himself. ทีเดียวตาย He แน่ looked น to อน be very. I asked him a few questions out of ไปคุย curiosity. ROV ใช่ไหม In case he didn't have any pressing matters and agreed to help me. So, do you have a poor memory? Not exactly. Anyway, if it's rocks you need help with, I can most certainly lend a hand. Mr. Zhongli, what do you make of this rock? A glossy exterior ไม่ออกเลย with a fissure that could only have been left in the wake of a volcanic eruption. If I'm not เป็น mistaken, เวทนาของ this is a rough ผม gem from เล่น another เวทนา nation. แล้วก็อีกอย่างผมก็จะให้คนละปก Ah, เขา a keen eye. คล้ายๆทุกอย่างเลย It's no ordinary rough gem. Fragile surface layer, black veining. My intuition ก็น่า tells คิ me ดเหมือน that กัน there's นะ high ตัว quality. ของ Remarkable. This rock does indeed hail from the vicinity. Purity and geological rarity alone aren't enough to make a treasure. Some of the most precious crystals contain deposits of water or sand. In the moment of its formation, the crystal hidden within this stone shell captured a pocket of water. For water to be hidden in its depths, like a moon concealed within. Such a detailed description. Almost like he saw it with his own two eyes. Say, you're not trying to hoodwink us, are you? After all, we haven't even seen what's inside yet. Everything he said is true. Most crystals are born in high-temperature environments. Heat and water aren't natural bedfellows, of course, which is why crystals with water deposits are so sought after. Moreover, this particular crystal contains mountain lake water. A rare find indeed. Well, if Zhongli says so, it must be true. เฮ้ยอะไรเอ่ยลุ้นนะ I've yet to encounter anyone with a judgment as shrewd as yours, Mr. Zhongli. How did you know exactly what lay within? I've seen many such stones in my time. I recognized it immediately. I hope you didn't mind me flaunting my experience, Mr. Kunjun. Of course not. I feel I've met a kindred spirit here today. Uncle Dai, it would be a mistake for Mr. Zhongli not to join us. Trust me when I say that his level of expertise is unrivaled in the trade. You won't come across another of his caliber in your lifetime. Very well. There is strength in numbers, after all. แค่ได้มองก็มีควา Everyone, มสูงแล้ว follow me to the chasm.
There are men counting on you to find them. แค่ได้กินก็มีความสุขแล้วแค่รับแอดก็มีความสุขแล้วว้าวเพราะว่าผมคำถามคือถ้าเล่นเควสจงหลีนี่คือจะได้สู้กับมังกรนั้นหรือเปล่ามังกรที่เป็นหินของจงหลีที่โดนผนึกเอาไว้อัตตาหาเหรอใช่ถ้าได้สู้ถ้าได้สู้ผมไม่เล่นแล้วได้ดีได้สู้นะคือผมบอกผมยังไม่เล่นไงคือเย้เดี๋ยวฆ่ามันได้ไหมเนี่ยหรูมันแบบมันตัวใหญ่มากตึงเนี้ยอัตตาหามันก็เหมือนกับมังกรที่เราต้องสู้คนเดียวมังกรลมแต่ได้เป็นมังกรหินโอ้ยก็จะต้องสู้จริงๆเหรอมันมีคนรักสัตว์อะเดี๋ยวฉันไม่ชอบทำร้ายแต่ปกติจะให้กระดิ่งเล่นดีๆแง่เราเล่นคนเดียวเลยนี่ไงมันต้องให้สู้แน่นอนเหมือนกับพาไปดันเจียนไม่ใช่เป็นคนอยู่โอ้ยมึนWhoa, this mine is huge. This is where the incident occurred. 6 days ago, a group of us left the site to attend to other matters. When we returned, the 4 men we'd left behind had vanished. I led a team around the entire mine, but found no trace. So 4 miners have disappeared. Yes, there were 10 of us. We lost Long, Bold Sen, Brave Sen, and Mao. I worked with all of them. Workers in this trade are usually young men in the prime of their lives. Could it be that the 4 of them left for another mine? Unlikely. There's no other lodging for miles around, and we didn't pass any other mines on the way over. Such a huge mine. Did you really manage to explore every corner? Underground, overground. We left no stone unturned. We tried everything short of digging further into the earth itself. How could 4 sturdy young men just vanish into the bedrock? We'll need to explore the site ourselves before extracting any conclusions. Very well. I'll wait here. Please, proceed wherever you'd like. If you come across any clues, let me know straight away. So strange. How could the 4 of them just suddenly disappear? Did they run away from something? Over here! What's this? A pile of shirts, มันต้องมีสปายแอบ some trousers, แฝงอยู่ในช่องแชทฉันแน่ A few everyday items. ฉันยังไม่เชื่อใจเลยฉันยังไม่เชื่อใจภาษาไทยเขาเขียนว่าอะไรนะ That seems right. ก็คือวอตอะก็คือวอตไง 10 pairs of trousers. ผมเอามาผมจะเอามาแปลย่อไง Clothes are identical. อะไรนะแบบอย่างเงี้ย The 4 of them have been gone for 6 days without a change of clothes. ผมมองอังกฤษผมอ่านเป็นไทยแต่ถ้าผมเขียนภาษาไทยแล้วผมอ่านภาษาไทยจะไม่เข้าใจเข้าใจไหมเข้าใจไหม Items for washing one's face before the dawn shift. แต่ว่าเขียนภาษาไทยคนเดียว เมื่อจะเปิดได้ที่เทียง They ถัง didn't กล่อง take เส้น any นี้เนี่ย supplies. ปั่นไส้แค่พยายามขาดเนี่ยอะไรนะ Correct. ใช่อะไรนะ Improbable. There are 4 pickaxes missing. It seems likely they left with the tools of their trade. นั่นแหละ They had time to take their tools, but not their everyday items? Curious. Why would someone set off with their tools but leave their luggage behind? หายังไม่ครบสินะ One, they were working close by and didn't need to move their personal effects. But seeing as they've yet to return, this seems an unlikely ผมท้อมาก hypothesis. เลยนะอะไรนะ Or 2, they were forced to leave and had no time to think about their คือจะเอา supplies. เพชรจุดประสงค์คือเพชร Oh. จริงเดียวเลย
เห็นแล้วท้อใจ ช่วยอ่ะ It's certainly a possibility. เผื่อไม่เข้าใจภาษาไท We'll ย need more clues before any further inference can be made. เห็นแล้วท้อใจ If they didn't Love with leave, someone who maybe love they were made to leave. order อะไรเนี่ย เลิฟ ใครบางคน ไม่ ใคร ความ จะ ห รั มาก ย อะไรอะ ความหมายคือ Let's look around first and see if we can find any ฉัน clues. คำว่าเลิฟแปลว่ามันต้องมีคนรักใครสักคนอะไรประมาณนั้น ดีนะน้องสาเทียนบางครั้งผมคิดว่า mindset ผมแปลกเปล่าฮะแปลกยังไงนะแปลกยังไงนะ เดี๋ยวเอาหาเบาะแสเพิ่มเติมเว้ยจงหลีนี่มันตามหาเบาะแสยังไงครับเนี่ย เอาเบาะแสอะไรนะคุ้นๆนะเหมือนเคยผ่านมาแล้วเมื่อนานมาแล้ว วิของจงหลีเนี่ยคุยตำนาน โอ้สู้ๆเพราะผมผ่านมาแล้ว เอ้ยคุณก็บอกผมดิ ลืมไปแล้วอ่ะมันผ่านทำไงแต่ ไม่ใช่ซื้อมอน ลื นะ มไปแล้ว ตู้มอนแล้วเปล่าไม่ใช่เขามาตรวจสอบใช่ไหม นี่ ก็แปลกๆเลย นี่ก็มาแล้ว ไม่ใช่คุยกับคนเหรอเอ้าจบแล้วคุยกับคนนี่เอง Kunjun, what do you have there? Oh, right on How to say time. hello in Thai สวัสดี Did you find anything? สวัสดี There's a chunk of ore here. Perhaps there are clues. โอ้ย Let's find out. เอารีบคุยก่อน It's ตัว meaning ละครกูจะตาย hello เฮโร่ that Thai mean สวัสดี Okay. ไม่ใช่ สวัสดีครับ ไม่ใช่อันแบบนั้น กูตายแล้ว สวัสดีครับ กูตายแล้ว ใช่มัน โอ้ย Looks like he's concentrating really hard. What's he up to? I see ครับ is for boy is for girl four men following someone out of the mine. It looks like a child. A child? I'm Hello not sure. อีกคนมันเข้า Also, how did you see anything? Oh, I don't mean see in the traditional sense. Maybe I wasn't meant for this world. What did you mean คามาการิซา This is not the end. หรือจะเอาภาษาอีสานละ Oh, right on time. Did you find anything? โอเค There's a chunk of ore here. เอาเป็นว่าโอเคใช่ไหม What does it have to do with the disappearance? เวทแวร์อยู่อ๋อคุณก๊กเล่าบอก Let's find out. I'll give it a try. A ตอนนี้ moment, มี please. กี่ทีมครับ ตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้เนี่ย 2 ล้าน ตัวน้อยมากๆเลยนะถ้าตอนนี้เนี่ยมีเท่านี้เลย มีเท่านี้เลย ช่องผิดหรือเปล่าเนี่ยภาษาอังกฤษเต็มช่องแล้ว เข้าผิดช่องโอ้ น่าจะได้ประมาณ2 ทีมแหละ เหมือนสวัสดีผมบอกอย่างเงี้ย Looks like he's concentrating. I see. A child? I'm Also, เข้าผิดช่องวันนี้นะ คุณรู้เข้าผิดช่อง see ปัญญาภาษาอัง anything กฤษเต็มช่องเลย exactly. มีตัง Oh, ชาติ I don't mean เข้ามารับชม see in the traditional เพิ่ง sense. มา I would appreciate it if what I'm about to tell you remained a secret. It's a little ทำมา odd. นะแต่ว่า I've never dared to tell anyone before. เปลี่ยนชุดบ้าง I can perceive the memories เป็น of ความลั war. บ Huh? ความลับ Perceive? So there's no conjecture at work? You mean you can not put like- your hand on a rock
and I've always sensed that I ore am- contains I am memories. อะตอมิก Sometimes it Atomic. records events ว่า that อะตอมิกเข้ามันอะไร you can find out everything. It depends on the ore. อะตอมิกนะ Some ores have astounding memories. Core lapis and crystal memories are much stronger. They record more events and Stone seeing. เย็ดโนโอเค Fascinating. A rare ability indeed. เหมือนเนี่ย It was prudent of Uncle Dai to recruit you, Mr. I'm glad I can be of assistance. Based on what I saw, I believe they followed this path. This will take us north, away from the mine. North. Another clue for Uncle Dai. Let's make a note of it. โอเค เขาบอกว่าตามหาเบาะแสเพิ่มเติมก็คือควรเป็นการพูดคุยที่โคตรนาน Excuse me, sir. ทำใจ Are you one of the workers here? ผ่านมาแล้ว Ah, yes. You must be here about the disappearance. Please find them if you จุ๊บ can. ด้วยดิจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจ๊อบจุ๊บจ๊อบ I don't know what happened. The weather was gloomy that day. I stayed behind with the other four. After a while, I decided to take a break, just to catch my คน breath. ฮักจ้าแปลว่าผมรักเธอ I ended up falling asleep in the shelter คอย inside. ฮักเจ้า When I woke up, ภาษาอีสา there น was no sight of them. I'd only just been speaking with them, and suddenly, they'd vanished. Maybe I'm next. So the men that were out เรียกว่า working วันนี้จะลงไลฟ์กี่ชั่ว disappeared. โมง Perhaps an accident occurred on site. ลงไลฟ์กี่ชั่วโมง ใช่ What a scary ฮะ thought. เหมือนเดิม 6 ชั่วโมง An on-site 5 accident. ชั่วโมง We should note that down too. คิดว่าจะฝืนผมไปด้วยเลยโอ้ Found some clues. นี่ครับ Time to report back to Uncle Dai. แต่เหมือนผมมองเขาแปลกเพราะผู้คนรอบตัวดูจะไม่ค่อยชอบที่หน้าผม คุณหล่อไง เดี๋ยวนะ คุณหล่อ ไป คุณหล่อเกินไปไงเขาก็เลยไม่ชอบ เดี๋ยวนะ น้อง You're ทำ back. เรียนได้ไปทำอะไร How are the ให้เขา investigations going? ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ We ชอบ found 3 clues in the vicinity. First, there are 4 missing เขา pickaxes. เขียนว่าดี Yet เขาเขียนว่าดี everyday items are still in their place. เขาเขียนว่าดี But who indeed? Second, there were 5 workers at the mine. One of them left the site to take respite. When he awoke, his colleagues had disappeared without a trace. มันแปลว่าอะไรนะ เขาเขียนว่าดี Those who kept working all disappeared. The one who left early emerged safe and sound. It would appear that the incident occurred on site. Now that you mention it, I recall Bravo saying that he took a break. Could someone have entered the site and simply walked away with them? This leads me to my third point. Mr. Kun Jun here made good use of his expert techniques to arrive at a conclusion. It was a child that took your men away. A child? But there are no settlements here for miles around. There's no way a child would have made it over to the mine. จะพูดว่าอะไร Unlikely นะ as it sounds, that's our conclusion. Your yeah. men were following a child. Where did they go? We believe that they followed the road north, away from the mine and toward the ruins. North. Right. I'll rally my men and head in pursuit. You've been invaluable to the investigation, but leave the legwork to us. If we set off now and make haste, we might be able to catch them. Not so fast. The incident occurred 6 days ago. Even if they set out on foot, they will have covered a lot of ground by now. You're right. I'll lead my search party over to the settlements further out and make some inquiries. There are only a few settlements around here with lodging for the night. We'll go investigate and see if we can come up with anything. In the meantime, you can keep looking for clues. If we don't see each other, let's reconvene at Wangshu Inn tomorrow evening. Agreed. All right. Me and my men will get going. So, they're gonna talk to the people over at the settlements while we keep investigating here. คือเวลาผมพูดอะไรจะชอบโดนแย้งตลอดแม้ว่าน่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในดิสในกลุ่มดิสใช่ไหม Correct. But there aren't any more clues at the mine. Shouldn't we go north? ไม่ต้องไป
สนใจ Wait. นะต่างคนต่างเล่น I believe we're missing หรือไม่ก็ someone. มาดิสพี่ก็ได้นะ มาดิสพี่ก็ได้ มาหาพี่ก็ได้นะน้อง มีเพราะว่า ใช่ ในดิสเนี่ยกันเองมาก ใช่มาหาพี่ก็ได้นะน้องพี่ค่อนข้างเป็นคนดีเขาบอกว่าเขาถามว่าเขามาจากช่องนี้ เอ้ยเขามาหาคุณตัวทำไมหมายถึงว่าเป็นประโยคถามคนที่เป็นคนต่างประเทศ คุณอ๋อ how ผมอ่าน come you can do this channel Searching for? ใช่ก็คือเขามาช่องนี้ทำ I'm ไม conducting a quick Dragonfall. อ๋อ ผมอ่านเร็วกว่าคุณตัว Dragonfall is often used in ผม forging. เพิ่งเห็นไงเพิ่ง What use do you have for it? ภาษาอังกฤษเหมือนอ่านเป็นภาษาไทยอะ I'm sorry. I don't recall why I'm seeking it. เหลือจุด I've been เดียวอะ feeling คุณ very ไหนบ้างเนี่ยเขาจะกล้าเนี่ย absent lately. คุณโยเกิร์ตรู้ไหม Name and address ไม่ aside, รู้ I'm having. คุณไม่ตอบ In ผม fact, ได้หรอ I've been รู้ไหม feeling ว่าผมอ่าน extremely ใน anxious. อันเนี้ยอ่านในเรื่อง As อ if ยู่ there's นะ something I've forgotten to finish. อ่านในเรื่องแล้วก็อ่านแช It's ทสอง an อัน unpleasant sensation. แล้วก็อ่าน Oh, Paimon ไล knows ฟ์ส that ตรีมของ feeling. คุณไปด้วย When you know you've forgotten something, but you can't remember exactly ก็ what it is. ถ้าผมไม่อ่านแชทก็คือผมต้องดูไลฟ์สตรี I ม don't ของ even คุณ know อ where ยู่ to นี่ start with it. เอา I've ใครโทร been มาวะเนี่ย aimlessly wandering. That day at the market, I overheard a conversation while I was buying เดี๋ยว something. โทรเลยตอนนี้ They กำลังส mentioned ตรีม Dragonfall. เขาบอกว่า It sounded แปลว่า so familiar มาช่อง to me, นี้ as อย่าง if ไร whatever it ไม่ was ได้ I แปล had to ว่า do มา was ทำไม linked to อ๋อ that stone. กำลังสตรีมอยู่ Perhaps if I can retrieve some, I'll remember what it is I have to ไป do. บอกก่อน I see. If I am able to during our endeavor. Really? เขามาสั่งงานแหละ Oh, ไม่ใช่ thank you, Mr. ไม่ได้เป็น Zhengli. อะไรกันนะ You're too kind. Think nothing of it. Shouldn't we get going? แป๊บนึงนะ Heading north from the chasm, we'll reach Lingju Pass. If this is indeed the path they chose, there will be traces. Great, let's have a look. เขามาสั่งงานนะไม่ได้เป็นอะไรกันโทรมาต้องถูกเวลามาก เพราะว่าช่องแชทในคนตัวนี้มันมีแบบแนวเศร้าแนวพิมพ์ภาษาอังกฤษแนวอะไรต่างๆหลายแบบหลายความรู้สึกอีกอย่างชื่อผมอ่าน ในไลน์ช่องนี้ตลาดเสมอต้องแปลว่ามาช่องนี้ยังไง คุณโยเกิร์ตแปลอะไรเขาแปลเขาหมายถึงว่ามาช่องนี้ได้ยังไงไม่ใช่แปลว่ามาทำไม อ้าวเหรออ่ะสรุปคือผมแปลผิดเหรอเอ้าก็ผมอ่านอย่างนั้นนะ There are tracks here. อย่างผม These ว่า must have been left by the ผมไม่ miners. รู้อันนี้นะ Let us make our way to the end of หรือ Lingju ผม Pass. ทำผิด If there are no ผมก็ footprints there, ผมก็ it would suggest that the ว่าผม miners are still พูด within the pass ก็อยาก itself. จะซ้ำเติม However, if มัน we ไม่ใช่ find new แค่ tracks, บุคคล we can มัน follow เป็น them สัตว์ wherever they พ may ยายาม lead. โชว์ให้เขาเห็นไป ผม ดิ ออก ว่าเรา ผ ค ม น ก็ เดียว เลยคิดว่าไม่เซ็ตผมแตกหรือเปล่า โชว์ให้เขาเห็นไปเลยว่าเราเก่ง เราเทพ อันนั้นไม่น้องถ้าเกิดเป็นพี่อ่ะถอยห่างดีกว่านะ ใช่เพราะคนท้องสิกอะถอยห่างเลย ใช่เพราะว่าถ้ายิ่งไปเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะฝืนตัวเองมากไปอะแต่ว่าถอยห่างดีกว่า ใช่ขนาดพี่อยู่สูงมากเกินไปพี่ยังหนาวเลย อ๋อในเกมที่ผมอยู่เกนชินใช่ไหมถ้าคุณเป็นตัวคุณเองถ้าคุณเป็นตัวคุณเองมันก็ดีแล้วเขาอาจจะคุณไปใช่ไอรอดอินเดียยูทูบเบอร์เพย์ เขาบอกว่าฉันดูผู้เล่น YouTube ชาวอินเดียเล่น ประมาณ หมายความว่าไงกัน คุณตัวเป็นคนไทยนะ เขาบอกว่าไอวอตอินเดียยูทูบเบอร์เพย์หมายชแนลที่ โอ้ยไม่ทันอ่านแล้วไม่ต้องอ่านแล้วผมเล่นอยู่ผมดวลอยู่ Absorption test. เราว่า Animal test 6308. Eat this. ใช่ผมก็เคยดูจุดนั้นเหมือนกันนะเมื่อ Barbados, guide us. ตอนนั้น
นั้นเล่นเนเปิลทุกคนน่าจะ Absorption test. Animal test 6308. มันก็เปิดเซิร์ฟ Enhanced animal module 75. เหมือนกันเลยใครอยากดูดิอะไรเนี่ยแต่เขา Absorption test. Out of right pan into the fire. ไอ้ Help! The dinner's attack order. Don't break my glasses. เด็กแม่ไอ้ขอแดง Nice and spicy. Scatter! Stay clear. Animal test 6308. Spring forth! I swear by my sword. ใครอะไร Go as flat. Swirl. Mark 2. Out of the right pan into the fire. บอดแสอยู่แถวนี้ปึ๊บเขาบอกว่า Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก เขาบอกว่าดู มิสเตอร์โจติ เขาบอกว่าดูเพราะว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาเลยมาดูช่องนี้อ๋อ ผมก็เลยบอกว่าสอนภาษาไทยให้ได้นะ ใช่ คุณดู ผมเคยเห็นช่องต่างประเทศที่เขาเป็นคนต่างประเทศเขาเขียนตรงไลฟ์สดว่าช่วยสอนภาษาไทยให้ผมหน่อย มิสเตอร์โจติ you can invite to talk my watcher it's because my watcher is very friendly for you Now I got stomach cramps. nice to meet you nice to meet you ดีที่รู้จัก อย่างวะก็ขึ้นบนนี่แหละ Did you play Genshin 2 if you play how long เขาถามว่าคุณเล่นคินชินเหรอ ถ้าคุณเล่นมานานแค่ไหน ถ้าคุณเล่นมานานแค่ไหน ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลย ผมไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ยทำอะไรหาว่าใส่บอลในบริเวณรอบๆแล้วมันอยู่ด้านบนแล้วมันมีอะไรด้านบนผมเข้าไปแล้วมันไม่เหมือนอันนี้เลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจอนี่อารานันไอ้เนี่ยซิงค์ที่นี่เหมือนเป็นพูดอารานันปากอีก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินชินแล้วไม่ค่อยมีใครเลย เดียวอ่ะ ต้องปีนใช่ไหม ไม่ค่อยเล่นเกมชินแล้วครับมาเขาไม่เล่นเกมอะไรปกติตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่นะ มาครับพวกผมได้นะผมเล่นไมค์ครับเก่งมาก ไม้ครับ ผมขุดแร่ ไม้ครับใช่ไหมขุดแร่ด้วย ขุดแร่ขุดกับผมอะ Booba, get them. อะไรอะแร่อะไรอะ แร่ ไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหม แร่ ช่องนี้คุยได้สบายได้ดิฟตรงนี้ เรา อ๋อ ผม น้อง นี่ ถามพีเอ็มดู คนไทย ก็อยู่ในดิฟผมแหละ นั่นดิต้องใช่ผมดิผมได้ดิบอกว่าตามหาเบอแสเพิ่มเติมในบริเวณรอบๆและบริเวณรอบๆมันมีอะไร เล่ร่อนอยู่ตามหาเกมเล่นโอ้ มันทานกับผมได้ทุกอย่างกับผมได้เกมในสตรีมคุณไม่มีผมซื้อได้ เนี่ยเล่นกับคุณโยเกิร์ต เหงา คุณ มา โย กเลย เกิร์ตชวนเล่นเกม เหงามากเลย เหงามากๆนี่มีคนโปรโมทเหงามาก เหงามากเลยทุกคนนี้ติดแฟนติดเพื่อนผมทิ้งไปหมดเลย ๆเฮ้ยดิสนี้ไม่มีแฟนกันนะรวมถึงเจ้าของช่อง ไม่อยาก มีแฟน คล้ายๆแบบว่าไม่อยากให้มันมีปัญหา Absorption test. Stay clear. จะแยกกันก็เลยยังไม่คิดว่าจะมีแฟนแต่ถ้าเข้ามาจีบก็เปิดใจให้ นี่ไงผมอะรวมถึงคนดู
อะ Animal hypostasis simulation. สบายใจ Test subject. So many raw materials. ไม่มีแฟนแล้วก็ นี่ มี ไง สละ น้องตามเพมเขาบอกเขาถามคุณโยเกิร์ตว่าเล่นเกมอะไร ทุกเกมครับในสตรีมถ้าไม่มีก็แค่ซื้อ ถ้าไม่ใช่สตรีมในเกมอะไร ถ้าไม่ใช่เกมในสตรีมก็ RV LL ในโทรศัพท์ แล้วก็เกมยิงปืน Call of Duty Call of Duty ด้วยอื้อหือ ใช่ Call of Duty ที่เป็นในมือถือ โอ้ อะไรอยู่เนี่ยก็อ้าวคาตีนเฉย What the fuck ต้องเคลียร์มอนก่อนนี่เอง คำมันละ It would appear that they made their way through Lingju Pass and kept moving. เกมในสตรีมผมก็พออยู่ เจ๊เจ๊ เข้าทางคุณโย If we เกิร์ต follow their ผม footprints, we เล่น should ได้ทุก be เกม able to จะเป็น find เก where ม they went. ปลูกผักกับเกมที่มันทำอะไรที่มันช้าๆหรือว่าพาไปสวนแบบเซลอะผมไม่เล่น ถ้ามันน่าเบื่อผมไม่เล่น มันต้องน่าสนใจ Call of ผมเล่นนะ นี่ไงน้องลิงก็เล่นนะคุณโยเกิร์ต We should inquire with anyone nearby. เก่งสนายมาก If the miners came through here, they may well have seen them. Call of อะไรนะ Warzone ใช่ไหม ใช่ A Call of miner. Duty Warzone Warzone ใช่ หรือว่าโมบาย เอ้าก็โมบายในโทรศัพท์ไง มันมีสองแบบในสตรีม Stop bothering me. Jeez, ถ้า what? พ้นหาวันไหนล่ะวอร์โซนที่มันตายแล้วมันก็สามารถได้2 รอบก็เล่นได้ดาร์กโซนอะไรก็ได้เล่นได้หมดละ Animal test 6308. เอ้าก็ผมหาคนเล่นไม่มีใครเล่นเพราะไม่มีใครจ่าย1,500กับผมเนี่ยผมเล่นอยู่คนเดี ใคร ยว จะเล่น Propagate! Killjoy would only just begun. นักโซล่ามอนคนเดียวไงสนุกไง Scatter! Yeah! Exterminate! I miscalculated. เขาบอกว่าฉันไม่เล่นเกมโมบายโมบายเจนเหรอเล่น พร้อมจิตี้โมบายเกิดเล่นไหม It must have been about 4 or 5 days ago. จัดไป There were a few. Yeah, that's them. นี่ไงน้อง 4 or 5 days ago. หนึ่งทุ่มเจอกันพรุ่ง It นี้ appears that they were moving slower than we'd anticipated. It was so เอ้า strange. ก็ผมว่าง Four แค่1 big ทุ่มไง guys ก่อน with จะไลฟ์ lifeless expressions. It was like they were in some sort of trance. And there was a child staggering in front of them. อยากเล่นอยู่นะดาร์กโซแต่ราคาเกมเข้า This child. I caught a glimpse. แต่ถ้ารอ And 1 ปี they took this อาจ road? จะลดราคาเหลือ300ก็ได้นะ Yes, they followed it straight ฉัน from ชอบ here. เล่นเกมตอนกลางแจ้ง Let's go after them. ก็คือกลางวัน ไอ้ไรเอาดองเกม เขาบอกว่าเขาเล่นชอบเล่นเกมข้างนอก ไม่เขาบอกว่ากลางวัน เอาดอมันแปลว่าอะไรข้างนอก กลางวัน Let's end this quickly. เขาเขียนว่ากลางแจ้งนะ แต่ผมอ่านว่าเป็นกลางวันนะ เปิดมั่วรู้สึกเหมือนจะได้ตีกับตัวอะไรที่มันบินได้เขาบอกว่าตามเส้นทางไปแล้วเลย More footprints. Okay. There's a person over there. Help! Please save me! Is that one of the people we're looking for? Oh, คือดูนะวิชา rescue การ first. โดนยา Ask เลย questions later. ผ่านได้ไหมเนี่ยผ่านแล้วนะ มัน Absorption test. ความรู้สึก Propagate! Enhanced animal module. Stand clear. Scatter!
Those monsters were so aggressive. They must have noticed me walking through. Before I knew it, they were all over me. Thank you all for saving me. My name is Wanyu. I belong to Liyue's Shangyu Hall. I head up our human culture and civilization research. มันหายากนะคือไม่ได้ติดอะไรนะมันติดตรงที่ว่าหายากนี่แหละ Yeah, we're looking for a group of 4 strong fellas carrying mining เหมือนจะไม่ equipment. ช่วยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเก็บจุดไหน I think I saw those people. Really? Yes. I set off from Nantianmen the day ผมไม่ before รู้ด้วย yesterday, ซ้ำว่าคุย heading มั for นคือ Lingju อะไร Pass. About halfway there, I came across some people. I was in a hurry. I didn't get a good look. I'm afraid I'm not even sure what they looked like. Apologies. I think that's all we needed to hear. Thank you. I hope it's useful to you. I'd better get going. There's a conference I need to attend. ทุกเกมที่ผมเล่นเขาจะเล่นแค่ใช่ก็คืออยากจะบอกว่าทุกเกมที่ผมเล่นผมเล่นไม่มีการจบทั้งนั้นว่าคนอื่นเขาจะหายไปตลอดอย่างเช่นว่าผมโหลด LL เล่นได้แค่ตาหนึ่งปุ๊บมันต่อมาลบไปแล้วคุณเล่น7 บาทแล้วอาหาร7 บาทเป็นเล่นเกมคนเดียวไงผมไม่เล่นแล้ววันนี้เลยเล่น RV อยู่ดีไม่เปลี่ยนเป็น LL เล่น LL มันก็ไม่เล่น LL มันเล่น7 บาท Hey, โอ้โหไม่ perhaps that rock over there can tell us more. เพื่อนผมเป็นคนไม่แน่นอนเพื่อนผมใช้มือถือ Paimon nearly forgot about our secret weapon. ที่ผมจ้างเขา300 I'll do my best. เหมือนแบบว่าเพื่อนมาเล่นเกมด้วยไงไม่รู้คนทำดิสผมเอง อ๋อคนทำดิส ก็คนที่จ่ายคนที่ผมจ่ายทุกอย่างผมช่วยเขาไม่ได้เรียนไง ผมเล่นแอลนะมีใครเล่นแอลไหมคุณโยเกิร์ตได้เล่นไหมเล่นแอล เอาในคอมเหรอโอ้กูโหลดหลายอย่างจังว่าจะให้กูโหลดหลายอย่างเลยวะเนี่ยกูต้องเปิดคอมไหมเนี่ยคือผมยังบอกว่าคือผมยังบอกว่าผมไม่มีวันหยุดนะคือผมต้องดาวน์โหลดแล้วผมต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะ I suppose it is an asset, though I rarely find a use for it. จะมีคนเล่นมั้ย But praise from Mr. Zhongli is high praise indeed. It's a good thing we brought our Kunjun compass along. We would have lost all sense of direction a long time ago. You think so? I guess it's been a worthwhile trip then. It feels like we're cracking a criminal case. Be that as it may, we would do well to keep our guards high. 4 fully grown men in a trance-like state, walking ceaselessly day and night, over hills and mountains, led by a child. This is no ordinary incident. Oh, you're doing quite right, Mr. Zhongli. We should have our wits about us. That's not all. Our scholar was attacked by Geovishap hatchlings. The level of aggression they exhibited was unusual. We have encountered many clues along the way. So far, they've pointed us in the right direction. By the way, Mr. How did you know that? The miners headed in the direction of Nantianmen the day before yesterday. From here, No time to lose. I left a mark in the vicinity just now. If Uncle Dai does pass through here, it should guide him to us. Clever thinking. ปัญชา Zhongli move. ปัญจาบ เอาเหรอไม่ใช่ปัญชาบเหรอก็ชอชิงไม่ใช่เหรอ น่าจะจอจานมั้ง ก็ภาษาอังกฤษมันจะมีคำแปลเป็นตัวอักษรภาษาไม่ใช่เหรอใช่นะใช้อย่างนั้นอ่านก็ได้นะอ่านแค่คำแปลอ่านแค่คำตอบเรียนพิเศษมาไงเรียนพิเศษมาไงตอนแรกๆมันจะแหลกไว้แต่ตอนนี้มันเริ่มหายแล้วก็คือต้องปล่อยให้คอมมันคุ้นชินกับเกมนี้สินะเข้าใจแล้วนะ อุ้ยกองเจอกองแล้ว
บนนี่เอง Hey! Over here on the ground! Is this one of the missing... There's a basket lying here, too. This must be one of the miners. Hey! Hello? Can you hear us? Judging by his appearance, he must have collapsed from exhaustion. โอ้เดี๋ยวที่มา Should we wake him up? I can still dig. Sounds like he's whispering something. It seems that he thinks he still has work to do. Something's not right. There's a camp nearby. We should take him there and monitor his condition before deciding our next move. อยู่ไหนวะอ๋อตรงนู้น Scatter! ผมเปลี่ยนตัวละครครับมีใครแอดเพื่อนมัน ฮะ อ๋อโมจิเหรออ๋อรับเลยอ๋อผมไม่ได้รับแอดเขาหรอเนี่ย จำใครไม่ได้เพิ่งมากด EC ดูไงว่าใครแอดมันรู้ไหมว่าเคชีนมันสามารถส่งของให้กันได้นะหมายถึงเติมให้กันได้นะใช่ปะ ส่งอะไรนะ เติมให้กันได้ อ๋อเติมให้กันได้ แต่ คุณโยเกิร์ตไม่รู้จะเติมให้ใครใช่ไหม ไม่อะ ผมคิดว่าผมแค่อยากบอกว่า มันจะมาเติมได้เผื่อใครจะมาเติมให้ผมนะ โดเนทไง ไม่เอาต้องการเติมในเคชินต้องการเติมในเคชินแล้วฉันจะสุ่มเอง อันนี้เต่าอะไรเนี่ย สาวมงคล เดินเข้าไปแล้วยอดซับขึ้น มันคนละเรื่องกันเลยเนี่ยมันใช่มันคนละเรื่องกันเลยนะเต่ามงคล ใช่สาวมงคล มันมีไอ้เขาเรียกว่าแนวออร่าเขียว เสาหยก เสาหยก ๆเสาโยก อันนี้เราเคยมาทำยังวะขึ้นเรือติดเขาพิมพ์ภาษาเขาน่าจะพิมพ์ภาษาเลยนะอาหรับหรือเปล่าไม่หรอกไม่บอกหมดแล้วขอคำถามหมดแล้ววันนี้วันพุธ นี่มันพุธถูกต้อง
นั่นอะไรนะยังไม่ทำหรอคุณจำสมุดเวทที่มันแบบสีดำๆได้ปะมันเอาไปทำไงนะให้มันแบบดูสดใหม่อะไรนะสมุดเวทอะสมุดเวทอะไรนะตอนแรกๆมันก็สีทองใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นสีออกเทาๆอ่ะมันออกเหมือนสกปรกจะไปทำยังไงให้มันแบบดูอันนี้จังไหนลองไอ้นี่ลองส่งมันนะรู้เป็นไหนเราดูเซนสตรีมั้ยโอเคคุณสอนภาษาไทยให้ฉันเยอะว่าฉันจะไปเรียนจริงเหรอจริงเหรอนี่เราสอนเขาเหรอ มันเป็นวัสดุสำหรับสร้างอาวุธเพื่อใช้สื่อเวทระดับ4 ดาวได้ในอันไหนนะอันที่เป็นสมุดเวทเนี่ยไหนเป็นอันไหนสมุดเวทโอเคผมต้องส่งให้คุณใช่ไหมผมคิดว่ามันดูในไลฟ์อยู่ไลฟ์ไหนไลฟ์ผมเหรอใช่อันไหนนะอันที่เป็นสีม่วงเนี่ยดีเลย์ใช่ไหมอันนี้เหรอใช่อันนี้มันนี่ของทำอาวุธใช่ของเราอาวุธไงแต่ว่าผมจะเอาไปทำยังไงล่ะทำอาวุธอย่างเดียวนะใช่แล้วผมจะทำยังไง ผมจะไปทำยังไงมันคราฟอาวุธไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเข้าไปที่คราฟอาวุธอ่ะเพราะอันนี้มันไม่รู้ว่ามันคือคราฟได้อะไรนะก็คราฟก็ได้สมุดไงไม่ใช่เหรอได้สื่อเวทแหละครับไม่สื่อเวทได้บายบายthank you very much Mr. Joti and good night How is he? He won't die, right? He's worked himself into a stupor. Paimon heard him talking about digging for something. Did he dig himself into this state? It's certainly a possibility. It looks like there's something in his pocket. Are these ore fragments? I just witnessed the memories within these ore fragments. This person brought these fragments out of the mine. He's one of the 4. How he came to be here is what we need to understand. So he was kidnapped and then abandoned here. But if they didn't need him, why bring him all the way out here? Unless something happened. Something that led him to fall behind. Ugh. Paimon's had enough. This is too mysterious. Oh, wait a moment. Seeing these fragments has jogged my memory. I have something for you. What is it? Oh, is it a present? Something for us? As I mentioned, before I met Uncle Dai, I was in a daze. After setting out with you on this case, it feels like a fog is lifting. เขาบอกว่ารอยยิ้มและความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอะไรนะความเงียบทรงพลัง2 อย่างรอยยิ้มเป็นวิธีการแก้ปัญหามากมายและความเงียบเป็นวิธีหรือเลี่ยงปัญหาเขาบอกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเสมอก็คือตัวเขา I was so happy when Uncle Dai enlisted you to help. I would never have managed to track. These are some crystals that I bought from the market. Not any old crystals, mind you. This purity is extraordinarily rare. It's beautiful. Wait, he's mine. But of course, take it. And this one is for. ฉันอยากเห็นรอยยิ้มของเธอจังเลย Huh? Is something wrong? On the contrary, I just hadn't anticipated receiving a gift during the current circumstances. อยากจูบเธอจังเลย But thank you. I'm pleased you like them. It's nice to be able to give a gift that. Oh, I see more rocks over there. You should all get some rest. I'm going to. You sure like rocks, huh, Kunjun? ไม่หลับไม่นอนจริงพวกคนดูสตรีม Ores are the crystals of the earth, the sediment of time itself. Get some rest and call me when you're ready to set off. I won't be far. เก็ตละ Rest easy.
I surveyed the area. There's no danger here. Oh, however, there is something I wanted to discuss with you. Huh? What's with the seriousness all of a sudden? Traveler, ผมดูยังไง does เหรอ Dragonfallมีคนนอนเลย You ไม่ mean นอ the น ore that อ๋อ Kunjun's ได้กลิ่น looking for? คน What's คน so ยังไม่นอน special about it? อืม Dragonfall มัน is กิน an เยอะคนยังไม่นอน incredibly rare ore used in forging. เราเล่น The majority of regular Go crystals on, are formed in computer, high yeah, temperature no. environments. มันก็ดูมี Dragonfall, คำ on พู the ด other ของผู้หญิ hand, งคำพูดของ is ผู้ชาย formed as a product of elemental จำแล้ว reactions. นำไปใช้ Elemental แค่แบบ reactions คนที่ can เจ้าชู้ produce เขาจะแบบ material มีสาว objects? เยอะก็เพราะว่าเข้าใจผู้หญิงไง Indeed, they can. คนที่ไม่เข้า However, ใจก็เด็กใหม่ only a minority ไม่ can รู้ดิ survive ว่า for ผู้หญิง long ชอบอะไร periods of ไม่ชอบอะ time. ไร Dragonfall first ทำตัว emerged in the midst of a ดื้อๆ great ไป battle ไม่ก็เซ่อๆ thousands แต่ of เขาอาจ years จะชอบก็ ago. ได้นะ Powerful clashes of elemental energy gave birth to element fighting ceased. These geological remnants were miraculously preserved. Cool. And yet they are crystal creations all the same. Few and far between, relatively unknown. A few hundred years ago, they were virtually mined into obscurity. Why is it then that a citizen of Liyue now wishes to strike upon ore that has long since vanished from the earth? Yeah, if he knows of its existence, surely he knows all of it's already been mined. Weird. Paimon doesn't get it. There are those in the mining trade who retain a keen interest in Dragonfall. But for someone like Mr. Kunjun, whose motivation... Ulterior motives? Is he a villain? A conclusion that is presently impossible to reach. We must watch and wait. Don't forget, rescuing those miners is the primary objective. We're drawing closer to our goal. I believe we should continue to follow this road through. Now that we've found one, the others won't be far away. When you're well rested, call Mr. Kunjun over to us. We still have more investigation ahead. We should ensure this miner is settled here at the camp. Once we've brought this matter to a close, we can return and attend to him. I suggest we leave a note for Uncle Dai. If he does find the camp, he'll know what to do. ทีหนึ่งล่อยันแบบโอ้โหฉัน1 ทุ่มเลยว่ะแค่1 ทุ่มของวันนี้อ่ะยาวจัง ข้ามวันเลยทีเดียว ข้ามวัน Kunjun, we need to get going. No problem. I'm done here. Any results, Mr. Kunjun? There are many beautiful rocks here, but nothing out of the ordinary. I couldn't find any clues. Then again, the memories of ore can shift with the passage of time and the changing of the environment. Difficult to say. I feel that ore memories... So there's never any ancient memories? Rocks endure, but as eons pass, their memories are erased. Those memories that survive are rooted in powerful emotion or thought. That makes sense. It is the same for people. Indeed. Let's keep going. Wow. And there's so many mysterious-looking crystals up there, too. Amazing! This ancient tree. Let's conduct separate investigations. I'll take that area. All right, then.
Kundun, can you see anything worth investigating? Well, there is this stone tablet here. Doesn't seem very interesting. Paimon's gonna look over there. Huh. It's worth a try, surely. Let me see. สักทีนายมันกวนนะ This is... Hey, what's wrong? just a bit lightheaded. It's past. Nothing to worry about. Not yet. Whatever. Paimon's going to investigate over there. Why don't you climb the tree and have a look? If you don't try, you won't know. Anyway, you'll be able to get a good look at our surroundings from up there. You think so? When has Paimon ever come up with a bad idea, Wait a minute. Paimon can fly. All right, Paimon will go. You wait here. Paimon will... All of you, come here. Huh? Zhongli's voice came from behind the tree. Did he find another clue? Quick, let's go see. Maybe he found another miner. 94ละ อยากได้แบ่งยอดชั่วโมงจังเลย This has been newly dug. It would appear our answer. Is that a voice coming from the tunnel? Someone else go first. Compose yourselves. I will lead us in. There is an unusual presence emanating from inside the tunnel. Prepare yourselves and tread lightly. เข้าอุโมงค์ที่ด้านหลังอ้าวกูว่านะเจอแน่นอน เจออะไรนะ มังกรที่เป็นมังกรของเทพหินเนี่ยผมว่านะคุณพูดเองนี่ว่าผมจะได้สู้ Listen. The missing miners are here. What are they digging for? I'm afraid that this whole tunnel is the fruit of their strenuous labor. That gate. Has it been there all along? Digging a tunnel to this ancient seal. Had they not been discovered, they would undoubtedly persevere until they opened the gate. So behind the seal, there's... What do we do? We can't hurt them. ร้องโหว่ะไอ้กบใต้ต้นไม้ คุณสตรีมอยู่แล้ว ฮะทางไปเนี่ย คิดว่าคนดูเป็นบอกท่าต้นไม้ปิดไม้แล้วกดคลิกเมาส์ลงมันก็เหมือนกับผมเล่นวอลโซนนะแต่อันนั้นไม่เสียงแค่เมาส์เสียงแค่นั่นไงมังกรนี่จริงด้วยปิดไมค์ What type of monster is this? Morax, you arrive at my doorstep of your own volition. Excellent. Taking revenge for sealing me away will be all the easier. So,
The little girl is your power incarnate. But if you recall, Ishtaha, this is not how we intended for events to transpire. Waste not your words. Your life is mine. Nothing to fear. Nice and spicy. Absorption test. Stand clear. Animal hypostasis emulation. Springboard! You're toast! Animal test 6308. Barely a scratch. Barbados, guide us. Shifting sides, no shock the mountains. Booba, get them! The enraged earth will not absolve you! Order guide you. Crumble. Scatter! Be crushed! Is once not enough? You would forsake me again? If that is what you choose to believe, so be it. He who bears the weight of memory is destined to shoulder the burden of truth, as it ought to be. Germinate! Stand clear. That's not right. Animal test 6308. Swirl, Mark 2. Nice and spicy. Barely a scratch. Wind, hear me. Go as one. Stabilize! Stand clear. No atonement Booba, for get them! 1,000-year pain! Scatter! I will have order. Be crushed! Rise! Propagate! Nice and spicy. Eat this. Absorption test. Stand clear. Morax! You think you can destroy me? Booba, get them! Stand clear. Absorption test. Scatter! Springboard! Barbados, guide us. Quake! Out of the frying pan. Stand clear. Order guide you. Propagate! No atonement Absorption test. for 1,000-year pain! Swirl, Mark 2.
Experience an eon of suffering. ในยังไม่สตรีมไลฟ์ แต่ผมชอบเสียงพี่เราชอบพี่ด้วย Propagate! Nice and spicy. Animal test is fearless. Wind, hear me. ใช่ครับพี่อันนี้ผมขอได้หาวีได้ไหม Out of the frying pan into the fire. ครับพี่ Absorption test. อันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่น ROV อะพี่ผมลงมัดเต็มแล้วเลยว่ะผมจะโดนแบนป่ะเนี่ย ไม่รู้เลยนี่ไงมีคนเอาวีเหมือนกันเนี่ยคนโย แมว เกิร์ต ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น Morax, 1,000 years after you sealed me underground. You should call it by its name, Ajdaha. Fate. Fate. คำถามคือ เกมมาอยู่ในเกม ROV แล้ว เขาสร้างใช่ไหม So here lies the wisdom of the gods. Destroy all deemed redundant. Enlist tyrants to ravage the wilderness. กี้เห็น No. ขึ้นอยู่อ๋อ You have จำไม่ได้ forgotten. ว่าน่าจะได้กล่อง That voice. Ajdaha. ในผมไม่รู้ว่าผมลงวัดแล้วผมจะโดนแบนตัวพี่ผมลงมา5 ซีซั่นแล้วอะ Morax. รู้เลย It's been a while. มาผมจะลองฮีโร่ตัวนี้ดูผมไม่อยากเล่นเลยว่ะ You're อะไรนะชอบมากด FC เสียงลงเลยเสียง Ajdaha. เสียวหลังเลยทีนี้ The very same. เสียวหลัง During the battle, you imbued us with your power. Yes. It was all I could manage. เสียงเหรอหรือว่าชอบเลย Forgive me for concealing the truth, อะไรเสียง traveler. หลังอะ There were things that only became clear to me คือเสียง upon พี่ reaching. อะแบบมันก็ Allow ไม่อะไร me หร to อกแต่ว่าผม elaborate. มาติดใจเสียงพี่เพราะว่าผมมาเคยได้ยินเสียงเนี้ยเคยมีคนเสียงคล้ายพี่ไงแล้วแบบเสียงมันแบบคือผมตรงๆเลยนะพี่เสียงพี่แบบแม่งโคตร Yin เกย์เลย and ว่ะ yang. Opposing force. จริงพี่เสียงพี่เกย์แบบทำใจผมหวันไหวเลยอะ no. It can't be. มันเกย์ตรงไหนวะมันไม่ได้แบบเสียง คือผมชอบเลยอะพี่แบบมันแบบอย่างเงี้ยเลยอะพี่แบบคือไม่ชอบเลยอะ คือแบบคือเมื่อวานกับวันเนี้ยคือต่างกันเลยเมื่อวานคือพี่แบบง่วงนอนวันนี้คือกูสตรีมเลยกูต้อง คือแบบ ทำ เสียง ตัวให้แบบ ง่วง ส นอน ตรี แบบ ม เสียงง่วงนอนเงี้ยมันก็จะแบบว่าแบบยังไงอะแบบมันจะยืดๆหน่อยอย่าง Would เงี้ย they หรอ even มันแบบง่วงอย่างเงี้ยเขาจะเสียงอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือ The loosening of the พี่ seal พี่ constituted an opportunity to strike back. คือพี่ผมไม่ได้บอกพี่อะ Kidnapping พี่ the มาดูหน้าจอ miners ผม was แล้วพี่ all in พี่ดู aid ชื่อโล of มดิ digging พี่ to the entrance ผมหยิบ to ตัว the นี้มา seal แล้วแบบชื่อ itself. แม่งอย่างตรงอะ The audacity! Are you insane? ไอ้เหี้ย If you ชื่อ truly ฟอ are เร a นจน part of แช่ me, ไอ้เหี้ย how is it you find yourself standing on the side of the betrayer? ผมเจอรุ่นใหญ่ซะแล้ว I was another power awakened with the loosening of the seal. อุ้ยเอาของผิด Too weak to reincarnate, ฮะ but นี่ไม่ strong ไปหรอก enough to possess a human มั่ว body. มาทั่วแล้วนะ I was barely คือ conscious. มาสำรวจยากจริงพี่เหลือประเด็นเดียวอะแล้วแบบคนที่สิบแบ็คอะ Only the past would elicit a reaction from me. ใบกล้ามคืนเฉย My aim was clear. Find ไม่ Morax แน่อาจจะเจอ and aid him in stopping you. I had sensed that something was amiss when you mentioned Dragonfall. Had your power been but a little stronger, I would have recognized you. Don't จะได้ผิด blame ชั้นสักที yourself. ฉันขี้เกียจอ่าน I have changed beyond all ฮะ recognition. อ่านคอมเมนต์เหรอ Only when I เป็นแค่ touched the YouTube stone ไง tablet ผมอ่านหลาย did คอมเม I นต์ไง truly อ่านทวิตด้วย YouTube ด้วย แล้วก็พิมพ์ It's สอง been ฝั่ง so ก็เลยกล่าว long. ว่าบางทีพี่ยา A secret beyond all comprehension of youthful humanity จะได้คุยผ่านทวิตบ้างตอน ancient นั้น dragonkind. อ๋อ Morax, do you want to tell? There would be no harm in it. The decision is yours. You haven't changed. ทำไมเดี๋ยวนี้ลิงมันแรงไงวะ Ajdaha was once a น่า friend กลัว and เนี่ยองค์พระชา ally ติสะอาด of the เอี่ยมโอ้โห Georg เหี้ยชื่อแต่ละคน Morax.
with a lifespan far exceeding that of mankind. ชื่ออาญาหนักแล้วไอ้เหี้ยขึ้นพอเลยเต็มแช่ไอ้เหี้ยชื่อลิงหนัก That กว่า which is ไอ้เหี้ย derived of the earth องค์ชาติ is สะอาด no เอี่ยมไอ้ more or less than the earth itself. The memories of rocks do not last long. Those memories that survive are rooted in erosion, ground Ajdaha's consciousness into oblivion. Slowly, he forgot the face of his old friend, and his memories of defending Liyue Harbor disintegrated. Ajdaha, now incomplete, became irascible, aggressive. What would you expect? It was humanity that attacked the ley lines that sustained me. This much is true, which is why you attacked the chasm, why you waged war against Morax. In the beginning, in order to open up new territory and increase production, the citizens of Liyue came to the mountains to mine. Overexploitation caused the ley lines to quake, which brought untold suffering to erosion, made us even more savage. No matter how we struggled, we lost the ability to coexist with humanity. We lost all reason. Morax shared with us some of his power to prevent further erosion, but it was futile. Everything returns to dust. It is the natural order, an unstoppable force. And so, we became you. And from your will, I emerged. I am your final contract. Witness the promise between Ajdaha and Morax. You can hate me, but you cannot deny me. No. No! I am the remnants of Ajdaha's benevolence, the echo of a contract set in stone. I harbor a willingness to go further, a willingness to coexist peacefully with mankind. No, no! It is I, Ajdaha, forged of elemental crystal, bearer of the weight and memories of the earth, older than the mountains and the oceans at the sides. I will not swear allegiance to this insect. Morax is not an insect. A lord over insects is nothing but an insect in turn. You forgot yourself. Nobody held Morax in higher regard than you or I. นั่งเล่น That VR which แชท you อยู่ have เจอ forgotten, คนมาบอกว่าจะ I สอนทำ hold เสียงแคท here in my heart. ฮะจะให้น้องทำเอง You are the memory of the สอน earth. ทำเสียงแคทใช่ไหม I am the memory of coexistence. เล่นด้วยสิ นี่ไงมีเรียน VR แชท คนดังไงคนดัง Rise and fall of land and sea. โทรไปเลย คุณโยเกิร์ตน่าจะรู้แหละเสียงแคท เสียงแคทก็คือดังไงแบบเป็นผู้ชายตัดเสียงเป็นผู้หญิงอ่ะ โอ้ Strange. What is this feeling? ก็ทุกครั้งที่ผมมาหา And all this. แอบทำอยู่ไม่ใช่แต่ก็มันก็ไม่เหมือนไงมันไม่มีสกิลไง You are spent, and I will soon disappear. Before I do, heed these words. In the wilderness, snow falls on a spring day. In an instant, it will melt. Even where it is fleeting and leaves no trace. Even where it will never fall again. น่าจะไม่นะ No. นี่พูด Is it true? I don't accept this as fate. ต้องมีคนเดินดีแล้วผมไม่เข้าใจว่าผมเป็นผีอ่ะ Perhaps it น่า isn't. จะไอ้นี้มั้งน่าจะเจอคนเล่นโหดอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่มี แต่ผมเดินไปในเขาหนีใหญ่ในเห็นเขาเปิดเขาก็ไม่ถูก น่าจะกลัวแหละ The little girl vanished. ล่าจุบแล้วเจอ
Are you satisfied, Ishtaha? อะไร พี่ อะ ชื่อว่าวันคุณโยเกิร์ตเป็นชื่อดีกว่านะ So, เราก็ชื่อภาษาอังกฤษไง One of Days ไง call yourself Zhongli ไอ้ these นี่ days. ชื่อใน VR เขาอะชื่อว่าวันที่ตาย ใช่แล้วคือ เปลี่ยนชื่อดีกว่าไหม ผมเปลี่ยนแล้วแต่ผมลืมชื่อตัวเองว่าอะไรนะที่ผมบอกคุณเนี่ยอะไรนะแคมอะไรนะมาถึงมีอะไรนะ As you please. อะไรแคมอะไรนะ ที่เป็นชื่อใน VR ผมที่เป็นชื่อแนวแบบ I hardly lifted a finger. จำชื่อ Think แล้ว บิ๊ก nothing of it. บิ๊กแบร์บิ๊ก And แบ yet, ราบิก you could see. You wouldn't know the yearning of a blind dragon, searching ผ for มไม่ sun. ได้เดี๋ยวผม A pair of eyes เดี๋ยวผมติดตามให้ from ไม่ใช่ Mora เดี๋ยวผมรับแอดได้ to Ajda. น้อง เปิด ลิน VR บอกอย่าหาท This เปิด VR อะไรมา I แอดมา will เลย remember this. พี่ VTuber คืออะไรอ่ะ Your power is merely ก็คือคนที่เป็นยูทูบเบอร์แต่เขาไม่อยากเปิดหน้าเขาเลยใช้โมเดล 3D ในการพยายามหน้าตาเรา Shall we get going? อ๋อ You and I? เอาตัวละครในเมะมาอย่างเงี้ยเหรอ Surely the pressing ไม่ matter เขาวาด is เอง still that of the เขาวาด miners เองใส่ trapped คาแรค เขาวาด เตอร์เอง เองใช่ไหม Indeed. แต่ Hence the สำห แล้ รับ ว ที่ ไอ้VTuber จบการศึกษานี่มันคืออะไรวะพี่ผมเห็ ก็ นมี คื คน อ แรก เขาไม่ทำแล้ว Let's go. ก็คือเขาจะไม่ทำแล้วไงไอ้ YouTube อะก็คือเขาจะไม่เห็นเขาเลยไงพี่ไลฟ์อยู่พี่ยังไม่ว่าง แหมเฮียกูตีมังกรแม่งมายืนออนี่แบบทำทรงมันจะได้ไอ้ ถามหน่อยว่าน้องเล่นซับใช่ไหมน้องคงต้องแย่งกับพี่แล้วล่ะพี่ก็เล่นซับเหมือนกันน้อง ผมโดนลุงพี่ผมโดน3-1พี่อะไรครับเนี่ยโอ้ย How did we get here? พี่เล่นแต่ซับเหรอ And check on the miners. ใช่พี่เล่นซับจนเก่ง โอ้โห พี่เล่นแนวแบบปลาหมึก คือพี่ชายมาเป็นอายะส่วนตัวให้ผมได้ไหมอะ So there you are. ไม่ครับผมมี My แล้ว men ผ and ม I ไม่ found เล่น your clues and followed them straight here. We found Mao in a tent มัน at the ช่วยเหลืออะไร campsite ได้บ้างครับ unconscious. สกิลแม่งอย่างช้าเลย It seems he'll be ผมเล่น okay. แบบแนวแบบช่วยเหลือแบบแนวปลาหมึกหรือไม่ก็สิ่งเดียว ทางสากล RV เนี่ย What is? คือถ้าเป็นแบบว่า50-60 ดาวอะไรเงี้ยขึ้นไป Paid ใช่ไหม no mind. แบบโลมันก็จะเล่นแบบพวก Those พวก three ทีม miners พวก are อะไร over ตัวแด there งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม in that ก็ cave. ว่าไปแต่ว่าอาญามันเอามาได้คอนเทนต์เงี้ยแบบผมอยากมี Cave? พี่เป็นอายะส่วนตัว What คอน happened? เทนต์แล้วก็ตายไปด้วย They're exhausted, but not คำ in ถาม danger. คือถ้าพี่ไลฟ์อยู่อะถ้าพี่ไลฟ์อยู่อะแล้วคือกูขี่คอมึงเนี่ยกู Thank จะได้ you, ขยับ all ไป of ให้ you. โหล I better go and see how they're doing. กูต้องขี่คอทั้งวันเลย Taking them back to Liyue Harbor. ไม่อะพี่โชว์ดีกว่า That's right. โชว์เดียวใช่ไหม โชว์เดียว เลยว่ะ กูเป็นแทงคิวอะทำไมกูลาดคนอื่ You นทำไม rescued my men. กูเป็น I'll ลาด be คน happy อื่น to แล้วทำ assist ไม all of you เพื่อน in บอก any ว่า way I มึง can. อยากเอาคิวมา I'll be กู back เอา soon. คิวมาลาด I need to ทำไม assess their condition. เฮ้ยไม่พี่เราถ้าพี่เอาไอคิวมาล้าผมเนี่ยผมจะ We จับ should be พี่ calling เข้า you ห้อง Ashda. เข้า You're ห้อง coming back to ตุ้ม Liyue ตาม Harbor ระเบิด too, ตุ้มตาม right? เลยนะพี่เอาอ่ะ Not I. Merely this body. ผมบอกเลยว่าแบบพี่ไม่มีชิ้นดีแน่นอน Once I'm gone, the true owner will accompany the พี่ miners ต้องร้อง back to แบบเอา Liyue. ตะขับมาลั่นเลยอ่ะ Kunjun hails from a family of famous อ๋อน้องลีไป artisans. หาอะไรกินแป๊บอ๋อ He too ได้ will เล be ย famous in อยู่ตอน time. ดึกใช่ไหม It would be a shame for เขา some ดู of ไลฟ์ this คุณแล้วเขา talent เอาไปหา แบ to บลิ go ก missing. แบมลิกรักนะ You always did have a great admiration for blacksmiths. Curious how swords and daggers are blind. ฮะไม่ถึง Yet ใคร their นะ creators see so พี่อย่า much. เปิดโดเนทเปล่าผมอยากจะไปโดเนทให้ Perhaps เปิด มาโดเนทมา ลิง โด เด็ก เนท คิด มา ทันเลย โดเนท No มา longer the Pause up, Dio honey. Archon. พอ I can sense มัน it. เจอเทคโดเนทอะซิริมันจะอ่านหน้าจอเลยนะ Today I am just an ordinary he can't citizen of stand Liyue. Even you met บ้า such a โบ fate. พันท Let's get the difficult part out of the way. I cannot guarantee that I สวิต won't ช์ be มันไม่ awoken a ขึ้นหรอก second time. แต่ต้องเป็น YouTube พบพี่แปะแค่ No matter. ที่เป็นลิงก์ If that ทวิ day ตก็ comes to โดเนท pass, ผ่านเพจเอา Liyue must prepare itself to เดี๋ยว face เอา him. ผมจะเอาแก๊งผมไป And how ลง will ติดตาม Liyue หมดเลยค fare รับ without Rex ำโอ้ขอบคุณ Lapis? มาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ Even มาก without a god above, this remains a nation of men. อย่าลืมพี่ I นะ was once their พี่ god. เพิ่ง30 ซับเอง ผมเป็นกำลังใจ And ให้พวก then พี่นะ ground ผม away เป็นกำลัง by ใจให้พวก the พี่สองคน endless flow จาก of คนผู้ติดตาม time. ไม่ถึง20 คนนะพี่ You Oh, were always the wow. strongest พี่ among us. พี่เพิ่ง30อ่ะ Yet โอ้พี่แซงน้องไป it 10 would อ่ะ seem that even you have been เฮ้ย eroded. พี่
พี่ไลฟ์ได้ไงอ่ะพี่ไลฟ์ได้ไงอ่ะถ้าพี่ผู้ติดตามห่างกับผมอ่ะ อ๋อก็พี่ไลฟ์ Fate YouTube is ตัวทวิต ordained by heaven. Even if our mission had already concluded, ไม่พี่ไลฟ์ตั้งแต่ it ศูนย์ would นะ be cowardly not to strike out on the road อ๋อ of เขาไม่ได้ไล departure. ฟ์ใน TikTok ใช่ไหม ไม่ได้อะไรเลยติ๊กต็อก You may live forever, ในติ๊กต็อกพี่ก็ TikTok มี น่า วิ จะ ดีโอ ผู้ติดตาม1,000เนาะ ใช่ จะไลฟ์ได้ even ขี้เกียจไลฟ์เพราะว่า this เป็น is แนวตั้ง temporary. When you เป็นแน reach วตั้ the ง end of time, those people, those past and future relationships predetermined by คื fate, อที่ผมทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเสียงพี่ไม่ง they โค will ตร be เก๋ waiting เลย for ว่ะ you. ยิ่งเจอผมแล้ว I do not pretend to match your rhetoric when it comes to the subject of a lifelong โปรไฟล์ life. เหมือนกัน ใช่พี่ผมชอบพี่ I fear that the life of an เอ้ยพี่ elemental ไม่ได้บอก beast ช่อง lives กูบอกว่า longer than ช่อง any กู in this ไม่ใช่ world. ช่องโปรไฟล์เว้ย เป็น Not so. มากกว่า FC You would have killed me บ้านผม long โดนดัน ago. พี่ชิบหายโดนดันบ้านโดนดัน You've บ้าน brought a smile to my face. When all แบบ is said and done, ชื่อใน a เกมของผ reunion มอะ between เวลา old ค้นหา friends มัน is จะ an เจอช่องแบบ auspicious occasion. เกือบ100,000นะบอกให้ That day in the chasm, 70,000 โอ้ เออช่องในลงมี S พิมพ์ไป A heart เจอ of แน่นอน stone is เป็น a ผู้ heart ชายในหน้า nonetheless. ผู้หญิงก็คือรูป I รูป am ร่าง the เหมือน god ผู้ of หญิงแต่ว่า contract, จริงๆเป็นผู้ and ชาย was for a time a god of the people of ไม่ Leah. พี่ใส่ VR แล้วแบบ นี่ ช่าง รู เห ป มือน ร่างจริงๆกล้ามใหญ่ but did not ไม่ใช่ไง forsake ทำไม your เขาบอก power. เป็นแวมไพร์นะ แวมไพร์ You เป็น came อ to อก me กำลัง not กาย as รู an ปร่างจัด assassin, อ่ะ and so I was willingly sealed. The movements of the earth dragon can tremble the earth and shake the heavens. With your abilities, ไล่ทาง even at เท้า my full ยังไม่ strength, ตื่นกัน I struggled to confront you. จำศีลอยู่จำศีลอยู่ในโรงอยู่ โอ้โหเน็ต Hence Okay. my inception. Do not forget that I was there with Liua's founder. พี่ The face may have changed, but the content of the contract remains ผม intact. ชอบพี่ Old ชอบเหมือน friend, ตัวเออ โยก god of contracts. ผมล้ำอยู่พี่ I hereby honor เน็ตลำเลย our agreement. ลำแม่งปลาดอกไม้ เน็ตเป็นอะไรวะเน็ตอาวี รู้ไหมว่า ผมได้ข่าว Thank ว่า you, Ishtaha. รู้ไหม My ว่า life is สกิล not eternal, ไม่สกินของฮิโตกะมันไม่เท่นะ มันต้องเป็นอุลตร้าแมนอาหาร and ถึ you, งจะเท่ Lorax. You too โอ้ will ย live ส for กิล many ม่วงตอบ a โจ day ทย์ to อยู่แล้ come. วพี่ โอ้ยสกิลโชว์แล้วอุลตร้าแมนอ่ะมันเป็นของแรเลยนะตอนนี้แม่งไม่มีขายเลยไอ้สัส ถ้าไม่นับสกินม่วงอะพี่ If it is fated, คือถ้าไม่นับสกิน Lorax, ม่วงนี่ต้องเอาอิโตกะ we ใช่ไหม will meet โอ้ again. ยไม่เอาเห็นปลาไพ่แล้วแม่งเป็นไพ่เลย เห็นเป็นดอกไม้ เฮ้ยถ้ามันเป็นไพ่มันเวอร์นะทำเป็นเล่นไป ลำเก็บไพ่ ดูไว้ผมมาเทพเจ้าฟอเรนแม่งมันเป็นตัวแบบมันไม่น่าเกลียดเท่าไอ้นานาคอสแอคกับไอ้เฮียน่ารำคาญ Yes, don't be alarmed. He's only asleep. มาแล้วก็ไป เยสไอ้เฮียแม่งร้อนสามนี้เรียบร้อยแค So รี่กูดับ weird. In fact, ทำไมทีมแม่ง We มัน have โง่ yet จัง to- วะแบบคือตรงๆเลยแล้วกันนะกดแต่ละเกมไม่เจอแต่ทีมโง่ เทนะครับอย่าเพิ่งมา he was. ๆเออเหี้ยไม่ต้องกด Centuries แต่ may เกม have ท้าย passed since then. ซูมเฮียอะไร But สู้ events ตัดมานี่เขียทำทรงตีธรรมดาเฮียสู้ซูม In ให้ดู our เหี้ย last tale, Rex Lapis was walking alone in the mountains. He heard a remote voice, unlike any other, coming from a crack in the earth. Most of the ancient geo life forms that live below Liyue are blind, having not seen the sunlight for an age. The voice was sometimes sad and song-like. Other times it was loud and thunderous. The Lord of Geo searched here and there before finally unearthing a strange stone from the bedrock. That's how Ishtaha was. I answered his wish and took him above ground. The Lord of Geo took pity on the rock spirit and carved it into a magnificent work of craftsmanship, a vivid representation of a dragon. I bestowed him with a pair of eyes to see the world and came to an agreement with him. With his fingers, he made 2 eyes. Quicker than words could tell, lightning flashed and thunder roared, and a living, breathing dragon soared into the clouds. I agreed to let him live among the people above ground. But if the day ever came when he brought ruin to order, he would once again be sealed in the dark. The dragon accompanied the Lord of Geo,
fighting campaigns alongside him in the four corners of the world. We have a saying to eulogize these events. The crash of a spear brought billowing dust. The mountains and waters made way at the sound. The sight of a dragon bestowed with a touch the promise of rainwater blessing the ground. A 1,000 years ago, Ashtaha attacked the chasm. I tried to obstruct him. During that battle, Dragonfall was born. Ashtaha could sense the stone. Subconsciously, he wanted to use it to find me. Despite being the victor, I could not claim to be stronger than he. And in his heart, he still retained an ounce of goodwill towards me, towards Leo, towards life above ground. He was willing to be sealed away. But as the erosion set in, even I cannot avoid it. But there is something I understand better than most. When the door opens, it is time to leave. The greater the power, the greater the danger erosion may purposely sealing away an old friend. This is just people abandon and surrender the things they love to pursue the right path. Perhaps this is the erosion imposed on me by the heavenly principles. But I was a god of mankind. My identity may change, but my eyes will bear witness to the history of humanity. You still care a lot about Leo. Call it part of my duty. I must thank you both. จบเลย เขาบอกเขามีผัวแล้วแต่เขางานดีชอบนอกใจผัวไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยโคตรเลวเลย About what? Oh yeah, Paimon nearly forgot. So, long ago, we met a guy called Ding. He told us about Conria and the punishment of the gods. Zhongli, you're a god. You've lived through thousands of years of history. Surely you experienced the incident? มีแกนเขาบอกว่าอย่าให้แตก I cannot say. Why? You can't even give us a thread of มีเหลือ information. แดงเลยต่างหาก To us. I understand. ใช่ But I must apologize. This is my contract. เสียใจ You mean another past grievance? Like the incident with... It was signed before it all began. I have always honored the contract and kept my side. How can you be like that? You two are friends to me. I can assure it brings... Would you be ready to find out? It appears your understanding of this world continues to grow. There are many events of ages past, many secrets that lie hidden. They have been eroded by time, forgotten by the people, abandoned. But you are capable of finding them and bringing them into the light. Those who come to witness will witness. Those who are born to remember will remember. If you take the same road as that person, there may be more difficulties ahead. But as long as you firmly believe that you are on the right path, everything has meaning. อ๋อ ในที่สุดก็วันนี้ก็ทำเสร็จไป2เควสก็คือเควสตำนานของตัวธาตุน้ำตัวมอนสเตอร์ พี่ชายเสียงล่อมาดูภารกิจอันทรงเกียรติผมก่อนพี่ผมจะ โอเคคุณโยเกิร์ตตามนั้นเลย จริงๆผมลงได้นะ แต่ว่าผมอยากเอาเรซินให้มันเผากัน โอ้ผมเป็นเนื้อเรื่องอยู่อ๋ออยากเข้าดิสไปคุยด้วยแต่กินอ๋อได้กินที่เซนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาเขาบอกคุยได้ กินแล้วแบบไม่ใช่แบบกินอยู่พี่ใจเย็นไม่ใช่อย่างงี้นะ เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนที่มีคนสูบบุหรี่อะแบบพูดอยู่แป๊บนึงมันไม่ใช่แล้ว เนี่ยบ้างวะ มันไปทางอื่นแล้ว บนตัวผมมาที่อันนี้แล้วมันทำไม่เห็นได้เลยมันต้องไปแปลธาตุเหรอไอหนังสือที่ผมเคยให้ดูอะ มันต้องไปไอ้นี่ให้ที่คราฟอาวุธอ่ะ ก็ตะกี้ผมไปที่คาอาวุธแล้วมันคาไม่ได้มันเป็นมันไม่มีอะไรให้คาบเลย มันเป็นสมุดสีนั่นไง มันต้องดูว่ามันลองดูว่ามันใช้อะไรบ้างอ่ะ ที่เป็นสีเทาๆอ่ะมันจางๆอ่ะลองดูก็มันไม่มี คืออะไรอะพี่อะไรจางๆอะ ไอ้นั่นไงที่คราฟอาวุธอ่ะสมมีไหมไม่มี นั่นก็เกิน ไม่มี หรือว่าต้องทำเควสก่อนนี่แหละมันถึงจะปลดล็อกอาวุธใหม่อ่ะ ผมได้จากอะไรไม่รู้ มาแล้วรู้ก็กูเฮียอีนี่แหละไม่เอามีเจนนี่เฮีย ก็เกิน โอเคเยสได้แล้วเจอกูเฮียอะไรเนี่ย E H อะไรเนี่ย E H X E R E H X E R I W 3 underscore เคิร์ฟอะไรไม่ค่อยได้ ใครน้องลิ้นมันดีนะ เหมือนในรูมีพี่เลยอ่ะโอ้โหตาสีฟ้าเป็นนิ้งจอกเลยสุดยอดน่ารักจัง เจอกู ใครนะ ในรูมีเอสก็คือนี่รูมีไงโอ้นี่ไงทำได้ละอ๋อมันต้องใส่ไอ้เนี่ยมันคืออะไรนะตอนนี้มันคือวัสดุทำให้ฝึกฝนตัวละครขออนุญาต เขาแม่งให้ไอจีผมมาเว้ยแล้วพอกูเข้าไปดูในไอจีเท่านั้นแหละเย็ดแป้ผัวเต็มเฮียเต็มระบบเลยเฮียแล้วยังนี้ใครจะไปกล้าอะไรครับพี่เรียบร้อยอดเลยขอโทษนะครับ เก็บอาชีพเป็นดีกว่า คันหัวไม่เลาะไปหาไหนๆก็จะเก็บ achievement นี่แหละ ขอโทษนะครับ มีผัวแล้วไม่เอาดีกว่าเดเอติดกูเตะทิ้งแค่นั้นแหละเย้ยแต่ถือว่าเราก็ได้ไอจีกลับมาหรือได้มาไปแบ่งปันเพื่อนดีกว่าเพื่อนแบบสายหลุดอย่างเงี้ยเอาฟังแข่งศัตรู1 ตัวอย่าไปทำ achievement ดีกว่าเพราะว่าไม่มีเลยทำแล้วจะหากล่องก็ลำบากเกินผมเอาไปคัดกรอบแป๊บนึงแท้ว่ากูของจริงกูของไทยยังไม่รุ่นมอดอยู่เลยกูคัดกรอบแบบกินเลยประเทศไทยว้าวมุมนี้มันได้จริงๆเลยสิริยะมาเฟอร์บินเน็ตก็ไม่ได้ปั้นเลยนะแม่งเสียดายชีพหายเลยแม่งเขามีผัวแล้วทำ achievement อุ้ยเจอคู่รักว่ะแหมไม่ค่อยไว้ใจเนี่ยเจอคู่รักเนี่ยเฮ้ยที่ผ่านเลยมันตัวน้ำมาเราก่อนของแท้ว่ะกูของจริงกูของไทยWhat was that? เย็ดตัวโบราณไม่เกี่ยวอ่ะอีกนิดไปว่าไม่ได้อะตัวมันเฮียไม่รู้ว่า GM มันไปแก้อะไรก็ไม่รู้ไปปรับให้มันตีเร็วที่ผ่าเลยออกมาไปแครี่นะพี่แจนมีมังกรมาวิ่งด้วยสมองกำลัง
ข้างหน้าเนี่ยกูทำอะไรวะอุ้ยเสียงอะไรอ่ะแหมพี่ก็ แหมไอ้ก็ Can I go? อย่างนี้ครับพี่แจ็ค เจอตัวอะไรวะเนี่ยเจอตาชัยวะไหวปะวะ เล่นเควสเทพเควสตำนานไป2 อันละที่เหลือก็แค่ฟาร์มสินะ ติดไหมติดไหม ติดอะไร ไอ้นี่ไงแช่แข่งศัตรู คิดว่าพูดกับผม พี่เสียงหล่อชื่ออะไรอ่ะ โยเกิร์ต อ๋อโยเกิร์ตอิ่มอร่อยดี ตรงโยเกิร์ตน้ำตาล0%พี่กินแล้วไม่อ้วนพี่เชื่อผม ใช่ โอ้ยเล่นบีแจนภาษาอะไรแม่งแพ้ตาชัยอ่ะโอ้โหอุ้ยตาชัยสแต็กเต็มเลยไม่ค่อยอยากสู้ด้วยเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าหาเพื่อนกันว่าใครว่าง เกียบพี่ไม่ได้ไปทักหาเพื่อนหรอกผมว่าพี่หนีพวกเรามากกว่าโดยเฉพาะผมเนี่ย ไม่พี่ถ้าหาเพื่อนในเกมว่าใครว่างไหมมาช่วยตีหน่อยมันดีว่าพี่ตีคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว ตัวอะไรพี่ตัวอะไร เล่น Genshin Impact อ๋อโอเคครับพี่ ตีอะไรเหรอครับ ก็ลงดันกับเคลียร์ของนิดหน่อยนะพอดีว่าเรซินผมต้องเผาประมาณ5 รอบเนี่ยตอนเนี้ย ให้ช่วยป่ะ เฮ้ย6 รอบดิ6 รอบดิตอนนี้6 รอบ ให้ช่วยไหมครับผม ให้ช่วยแน่นอนพอดีว่าผมต้องอัพหลายอย่างด้วยเพราะตอนนี้ผมยังเล่นไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบูม สวัสดีครับ สวัสดีนะ สาวน้อยยังไม่นอนสาวน้อยยังไม่นอนเดี๋ยวทักไอจี น้องลินใช่ไหมใช่อ๋อจำได้ที่ว่าจากช่องโต้งใช่เลย งั้นขอเป็นแบบทางการแล้วกันอาดาได้อาดามาจากไหนนี่ไอวีร่างเกย์นี่ว่าลงดันแหละคุณฟาร์มอะไรคุณยกเป็นทำฟาร์มตัวละครผมยังขึ้น AR45ยังไม่ได้เลยเพราะว่ามันเวล80ผมเวล60อยู่ตอนนี้ผมต้องอัพตัวละครอยู่เหมือนเคยใช่ประจำบอสเหรอฟาร์มบอสเหรอบอสเหรอใช่ฟาร์มบอสครับไอคลิปมันทำตัวไหนบอสตัวไหนเดี๋ยวผมจะได้เอาตัวละครตัว ID ไปถูกตัวละครไปเอา ID ไปถูกจะทำไอคลิปเมนแช่แข่งอ่ะบอสไฟสู้ได้แค่รอบเดียวส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นเรซินอัดเม็ด5 ชิ้นครับบอสไฟ1บอสไฟ1ดอกไม้ไฟใช่ไหมดอกไม้ไฟใช่ปะดอกไม้ไฟ1แช่แข่งศัตรู1 ตัวต่อเนื่อง10 วิดอกไม้ไฟ1แล้วที่เหลือก็เอาเป็นอัพตัวละครก็ได้เพราะพรสวรรค์ตอนนี้ขอ UID หน่อยขอ UID หน่อย UID ตัวต่อเนื่อง10 วิคัดลอกส่งมาให้หน่อยโอเคเดี๋ยวผมบอกเป็นเลขได้ไหมเนี่ยได้เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนขนาดพี่ฮะคืออย่างนี้ครับพี่แจ็คคือผมจะถามพี่ใครชื่อแจ็ควะใครพูดแจ็ควะเล่นมุกเฉยเล่นมุกใจเย็นพี่อันนี้ผมเล่นเย็นดิกูเกลียดไอ้เหี้ยตาชายเหรอเย็นแม่มึงเจอกูสรุปเขาเรียกมีอะไรโอ้แม่งไม่ตายพ่อมบัฟพี่อะไรขนาดนี้ว่าตาชัยโอ้ยเฮียโลอยู่ไอ้อย่างนี้มึงไม่ได้แพ้ไม่มีเลยนะใครชื่อแจ็คอะไม่มีตัวน้ำแข็งดีๆเลย894เอาเป็นน้ำแข็งแตกที่ว่ามีตอนนี้ชาร์ลอตได้ไหมชาร์ลอตได้ไหมตรงห้องเพิ่มเพื่อนก็มี UID พี่อยู่ชาร์ลอตได้ไหมลืมชาร์ลอตไปเลยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เก่งเฮียไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งเฮียหรอก เอาตัวอื่นครับ เอาจริงแล้วมีชงหยุดได้ไหมได้ได้ใช่ไหมไม่ได้ครับจะใช้ช่วงหยุดไม่ได้ครับจะต้องใช้ปียะเท่านั้นนะครับถึงจะโหด ไอ้น้ำแข็งมันต้องแช่เกิน10 วิอ่ะ เกมอะไรอ๋อ เกมอะไรวะทำไมกูถามอย่างนั้นวะ โรซาเลียได้ไหมโรซาเลียชาร์ลอตซิงคิวแล้วก็อายาโตโรซาเลียได้น่าจะได้นะได้ใช่ไหมได้ที่นี่กูคิดได้ คุณโยเกิร์ตบอกรักนะ หลักนะคนไม่นอนหลับ มีแต่คนรักที่โยเกิร์ตอ่ะมีแต่คนรักพี่อ่ะผมก็รักพี่นะชาร์ลอตได้ได้นี่เอามาส่งตัวโรซาเลียกับชาร์ลอตอันนี้ไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันเป็นสลามไฟฟ้าเราต้องผ่านตัวนี้ไปก่อนสลามไฟฟ้าเน็ตเน่าเป็นบ้าเลย เน็ตช้ามาก มันเน่าเลยเหรอ ต้องคันเรียกว่าเน่าเลยแหละเพราะเน็ตจะหมดแล้วอ่ะ โอเคเน็ตจะหมดแล้วทำไมนายไม่สมัครเน็ตอันนั้นล่ะ รายเดือนนี่แหละแต่กำลังจะหมดครับ รายเดือนเวอร์ชันแบบว่าไม่มีข้อจำกัดนายไม่สมัครกัน ผมสมัครไว้ก็2 เมกะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวอีกประมาณ2-3 วันผมขึ้นไปกรุงเทพไงผมเลยยังไม่ได้สมัครใหม่ ใช่ว่าคนดีเขาจะส่งของอะไรที่มันดีๆด้วยสิ ได้ไหมเอาฟืนนามาแปะได้คุณตัวทำเนี่ยว่าเสียงง่วงนอนนะเห็นเสียงเงี้ย นี่ไงนมสดทีเฮด ขอเข้าไปเลย FC นี่ว่านมสดตบปองติดตามเพจนมสดไปนะนมสดปอง เอาฟูรินามาแปะก็ได้นะจะทำให้ชิปเป็นนี่พอดีเลยนะเพราะว่าชั้นเนี้ยมันมีสลามน้ำไม่ตามแต่ YouTube ไอ้นี่อ่ะอะไรนะแอนิเมชันอ่ะ มาทำไอชิปเป็นเฉยๆได้แล้ว ตอนเนี้ยมีอยู่40บอสดอกไม้ไฟแล้วกันแช่แข็งศัตรู1 ตัวต่อเนื่อง10 วิแล้วก็ไม่บอกดอกไม้ไฟแล้วก็เหลือเรซินอยู่5 เม็ดเอาตัวอะไรไปเบิร์ดดีวะ เอาพี่โอล่าไปเล่นแล้วกัน ฮัลโหลทำไมทุกคนเงียบจัง บอกเลยคุณน่าจะหัวร้อนกับความช้าของผม ไหนช่วยจักรายดิวิโกล่าลืมโกนขนแล้วมั้งอะไร No, my not good. คุณตื่นครับจะนอนทำไมเนี่ยคุณโยกขอคุณตื่น ตื่นอ่ะ คุณตื่น
นี่แหละสายนอนกลางวันที่แท้ทู คือแบบสองคนเนี้ยเขากำลังแบบปวดว่าคอมตัวเองแบบโทรศัพท์ตัวเองแบบโอ้สตรีมได้แย่ ได้ไหม เขาก็อันนี้ยังไงไอโฟนดิไอโฟนแม็กอะ Time to โอ้ได้ act. โดนไฟเผาซะแล้ว แบบทำให้ดูที่แบบอันติทีเดียวก็พอตายอ่ะนี่ปะ Quietly now. Witness the power of Guwa. Know my sword. Scatter! เรา คุณโยเกิร์ตอยู่ไหม อยู่ค่ะ พี่โยเกิร์ตครับอย่าหลบครับ ผมเมย์จะถาม ไม่ค่ะ พี่โยเกิร์ตครับ ค่ะเอ้ยเดี๋ยว อยู่ไหมครับเนี่ยเพียครับ ไม่บักเอาว่าไงไม่ดิสคอร์ดชอบบัก พี่โย เหร เกิร์ต อ ครับพี่เมนตัวอะไรอ่ะ พี่เมนปลาหมึก เอ้านั่นแหละ อ๋อพี่เมนตัวนี้อ๋อ ใช่ฆ่าก็ได้ อยากถาม สู ว่า ตร ผมจะ เผลองีบช่วงบ่ายยาวอ๋อเผลองีบ เอาว่าอะไร แค่แข่งสัตว์ ถามว่าก่อไฟแล้วก็ก่อฮิลลิ่งกับก่อตีแล้วสโล โอ้ ว์ มันไม่ใช่นี่ครั้งเดียวมันต่อเนื่องอ่ะ ก็เท่ากับว่าได้ประมาณ10-50 พี่อย่าตีตัวนี้เหรอ yes เป็นบอสรายสัปดาห์ที่ผมเกลียดที่สุดละขังคก ทั้ง โอ้ยเหี้ย อันดาหาเลย แกซ่า I once considered keeping some pets in my office, but soon gave up on the idea. It's just not right to keep small animals where they won't be able to see the sun. น้ำแข็งไฟฟ้า เอาฮิวไปไหน ฮิวได้เลยบาบาร่าเนาะ ได้หมดครับบอกเลยแรงจริงตัวนี้ คุณตัวทำยิงเดียวบนฟ้าหรือยัง ยังเลย อาทิตย์นี้เป็นธาตุอะไรวะ มันทำตรงไหนนะ คุณโยเกิร์ตบอกแง่ ไอ้เดี่ยวไอ้ตรงเกาะตรงที่มันไอ้เนี่ยไอ้ตรงอยู่แถวบอสหินอะบอสลูกบาศก์หินนะครับพี่ อย่าลองไปดูนะคุณโยเกิร์ตก็ไปว่าเขาอีก เอาทำเสร็จหมดแล้วเพื่อพนูอะ อะไร โอเค เย้ขยันจัดผมไม่เต็มสักอย่างเลยครับ พิมพ์มือเดียวด้วยเป็นไง อันนี้พี่ลูกกับโลกแล้วเพื่อผมจะเข้าไปช่วย โลก5 อ๋อโอเคครับ โลก11 อุ้ย โอเคครับผมที่หนึ่งในใจพี่นะที่หนึ่งในใจพี่ที่สุดในโลกเลยครับพี่โยเกิร์ตแบบตั้งใจนะ Swear by my ความวันไหว พี่น้ำลายละ Today, you witness your reckoning. ไปเทอมรอคนงานโอ้ไวมาก power that ended Python. มันนานเนี่ยฮะ มาถึงยุคที่สายออฟเลนแล้วเหรอเนี่ย Never fear, join me as here. ไม่พี่อันนี้มันปั๊มใหม่มาเล่นออฟเลนโหดชิบหายเลยชนะพอเลนได้ที่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อล็อกคิวพอเลนหายหนาเขาบอกเลย
stand upon your tomb, though you know it สวัส not. ดีครับสวัสดีครับ ใครเปิดเดี๋ยวไลฟ์ผมบิน Experience เดี๋ยวไลฟ์ beyond suffering. โอเคครับ เดี๋ยวไลฟ์ผมบิน โอเคครับ น้ำลายลายเดี๋ยวผมเข้าใจนะครับพี่ แต่ว่าสถานการณ์ก็คือสถานการณ์นะครับพี่ Allow me. ครับใช่ครับมันต้องตัวใหม่ใช่ครับตัวนี้ค่อนข้างโหดครับ I come to help. ครับยังไม่คอนครับขี้เกียจเล่นครับ มันก็เล่นไม่เป็นเลย ผมขึ้นซูไก่มา3 ปีแล้วอ่ะ Everyone ยอ has ม their ยังไม่เคยขึ้นหรอกไม่ได้จริงจังแรงหมดมาก่อนแล้วไงได้เล่นเลย อันนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาถ้าน้ำมันแข็งไฟฟ้า ไม่น่าเบื่อ ชุบผมด้วย แต่ว่าเราเอาสาม ใช้ ภาพ ฉีชุบผม น่าจะเอา3 ภาพไปลงนะน้ำมันแข็งไฟฟ้า เว้ยแหมเฮียต้นเกมไม่ยังเทศตุ้งตัวเฮียอะไรไม่ได้เลยเฮียตานิดสัตว์เป็นปัดเหนียวเลยเฮีย คิดว่าน่าจะเอา3 ภาพไป There is no atonement for 1,000-year pain. ยิงมัน ชาวรอด อันนี้ใครเข้ามาครับเนี่ยพูดคุยกันได้นะครับ From rock to dust, ที่ผมเอง sooner or later. กิ๊กของ เอาได้ยินเนี่ย ไม่ได้ ได้ยิน นะค เนี่ย รับคือ พูดลอย เป็นแฟนผมนะคือพี่โยเกิร์ตอะเป็นแฟนผมนะ พี่จะนอกใจผมไม่ได้นะพี่นอกใจผมเนี่ยกลับมาเนี่ยพี่โดนผมจัดหนักแน่นอน คุณโยเกิร์ตเตรียมตัวเลย เว้ยทำไมของเก็บของลูกเขา รับนะ ที่แรงคิ้วเนี่ย เลนลูกผู้ชาย ออฟเลน เบื่อไม่ค่อยชอบเลยเฮียเจอผีนะ เฮ้ยเลนลูกผู้ชายเลนเนี้ย ผู้ชาย ผมเลิกเล่น RV มาโอ้ยครึ่งปีได้แล้วมั้ง เล่นเลยครับฮีโร่วิสานเยอะครับตรงนี้ หมายเกลียดสังคมเกม ๆผมลอยนะอย่างเงี้ย โอ้โหเดินหลุดนิ่มเลย ผมมีปักธงนะ เว อ ท ย่าง เล เงี้ย ยครับนัดนี้ต้องเวทแล้วแหละ คุณสนใจปะผมมีปักธงนะอย่างเงี้ย พอบนเราต้องตัดแล้ว ไปตีตัวอะไรก่อ ต้องตัดบูแล้วต้องตัดบูแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวนะมันเอาไป30แล้วหมายถึงว่ามันเอาไป60แล้วหมายถึงไอ้เรซินอะ อุ้ยเรียบร้อย ไม่ครับซานิสปรับใหม่ครับ มันต้านนะครับยาครับเอนโซยานะครับไม่โดนยกนะเมื่อกี้เปิดโผเนี่ยลูกพีเอ็ม ไม่ได้เนี่ยต้องเอาไปเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เนี่ยถ้าผมฟาร์มเสร็จผมก็ลงไลน์แล้วขอไปเล่นเกม ทำให้เกิด การ ป สักหน่ ฏิ อย กิริยากระจายธาตุน้ำ คุณเล่นเกมการปะ อ๋อ ที่ ไฟ จอย ด้วย ล็อกผมมานิรุมิ ไฟด้วยผมไม่ได้อ่านเลย อะไรนะ นิรุมิเล่นเกมการปะ เกมการ์ดของเกนชินเหรอ ใช่ ทางหายบนหายต้องถอยแล้วผมว่า เล่นถามว่าเล่นไหมก็นิดหน่อย เก่งไหม ใหม่อะ ไฟด้วย ไม่อะผมไม่เคยเล่นเลยนะกะเกมกะ อ๋อ อุ๊ย กด เกม กู กะ กดรับหมดเลย กินอะ น้ำแข็ง ดัน ไฟฟ้า อ๋อโอเคดันไอ้นี่ผมมันแตก ต้องเชิญเขามาเล่นไหมเนี่ย โอเคครับพี่ เอามาเฉย โอ้เกี่ยว ตอนนี้ใส่เวท รู้
เดี๋ยวฟูริน่าใจเย็นนะเอาฟูริน่าดันนี้ใจเย็นนะใจเย็นนะมอนน้ำนะบอกว่าระดับสุดท้ายไปเนี่ยถ้าระดับ ทำไมทางนั้นเดินหลุดบ่อยจังอะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ต้องการของมาอัพอาวุธครับ เกาะสะท้อนคุ้มเหรอ Animal hypostasis emulation. Animal test 6308. Absorption test. Animal test 6308. Out of my way. This. ไปแล้วไง หายาต้องขึ้นมาแครี่ตายบ่อยเป็นแครี่ต้องมาคุมเลยให้เรียบร้อยอันนี้ตายนะอันนี้ตายแม่งมาเลี่ยมกู Stand clear. Stand with me. I'll settle this. กูยัง A moment, please. Enhanced animal module 75. ถือว่ายังทำปฏิกิริยาธาตุ อันไหน กระจายนี่คือโค้ดโยอย่าลองดูนะ ไม่เอามาแค่ตัวเดียว Terrified. Absorption test. ทำแอคทิเมนต์คุณก่อนก็ได้คุณดูนี้อันนี้ใช่ไหม Face your ไอซ์เมนเดียวหรอ Our bond is strong. ลมตีทุกคน Again. I'll settle this. Let's begin. Animal hypostasis emulation. Stand clear. ตีนานไปวิลลี่ จะมีเกี่ยวตรงภูเขาเขาใหญ่เกี่ยวภูเขาเสาใหญ่ใช่ไหม ตาหน้า มันยิงยากนะพี่ตรงนั้นอ่ะ ตาหน้ากดด้วยกันไหม ไหนอยู่ตรงไหนนะ มัน ไอ้ ยุ่ม ตรงเสามันจะมีเสาบาร์ฟอยู่ตรงไอ้นี่อ่ะไอ้เกาะที่ไปตีลูกบาศก์ธาตุหินอ่ะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม กูยุนใช่ไหมเสาใหญ่ตรงเนี้ยที่เราเอาแปลนที่เจ้าวังทิ้งไว้ อยู่ตรงไหนนะลืมแล้วอ่ะ ที่ไปเอาแปลนเจ้าวังวนอ่ะแถวนี้ไหมแถวนี้ไหมแฟนเจ้าวงลืมโอเคเขางั้นเอามิโกะไปแล้วกัน เอาเล่นนายิด้างั้นเอามิโกะไปแล้วกัน ขอสลับของแป๊บหนึ่ง พี่ครับผมจะได้ลดเกาะนะครับพี่ สวยครับ โอเคครับ เกมหน้ากดด้วยกันไหม กดดำแดง ไม่เอาครับเดี๋ยวโดนเกฟมันก็เดี๋ยวได้ครับ ดำแดงครับ ดอกไม้เชิญเหอะพี่เซียว ดำแดง5 อันนะครับ
บอกไม่ฉันเห่อหรอเหมือนพี่เซียว พี่หนึ่งกับผมเปล่าพี่หนึ่งกับผมเปล่า เหมือนจะยืนตรงนี้ไหม ไม่สู้เรา เรียบร้อยอุ้ยไม่ต้องละพี่เอาไปละหนึ่งกับผมเปล่า มาดิ ผมไม่สู้เรา ไอ้ดอกไม้ เฮ้ยพี่ ขาวๆเหรอ อุ้ยได้หมดเลยเนี่ยได้หมดนะเนี่ย ใช่ไหมดอกไม้ขาวๆคิสิ่งอะไรสักอย่างนี่แหละชื่อดอกอะ Animal test 6308. Ta! Absorption test. Germinate! ตัวเต่าใหญ่ต้องมีนี่ Ta! อันนี้น่าจะอันนี้หนักอ๋อใช่ใช่ไหม Enhanced animal module 75. น่ะเดียวเป็นยังอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง Yeah. คิงซินอ๋อเดียวตรงนู้นนี่ใช่ไหมดำๆมันอ่ะ Stand clear. Absorption test. Scatter! แม่งตีแล้วหน่อยพี่เดินเช้าไอ้พี่เดินเช้าเลยเนี่ย อ๋อไอ้ขาวๆใช่ไหมเดียวขาวๆใช่ไหมที่บลอเดินดำขาวๆใช่ไหม Animal hypostasis emulation. ภูเขาบนสุดใช่ไหม ผม โอ้ ไม่สู้หรอก เฮ้ยไม่ลองหน่อยก็ได้แบบผมอยากเอาตัวที่ผมอยากเล่น เขาบนสุด มาเจอพี่อ่ะแบบไม่ใช่ฟอร์เรนนะแบบไม่เล่นหรอกครับตัวนั้นอ่ะตัวใกล้ เล่นเป็นไหน นายอีด้าใส่สื่อเวทฮะ เอาซานิเจอตัวอะไรก็ได้ของคุณนะเอาปะ ตัวไหนอะ แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย เลือกมาเลยครับเลือกมาเลย คุณถนัดตัวอะไรคุณก็เอามาผมเอาซานิมาแค่นั้นแหละ นั่นงั้นเล่นซาดิสก็ได้ ครับ อันอยู่ตรงอันนี้ใช่ไหม ผมไม่ได้เปิดแชทในเกมอ่านเลย เอาวางได้ใช่ไหมที่ผมมา เอา ถู ไฟ ก เตอร์ตัวอะไรมาก็ได้อะแล้วแต่คุณเลย งั้นเล่นซาดิสด้วยกันนี่แหละมา ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ ไอโย ใครอ่ะ อุ้ย เอ้าพี่ยีนสวัสดีครับพี่ยีน เฮ้ยเหี้ย สวัสดีครับฟู่พี่ยีน ดีครับฟูมาครับ เล่นไอ้นี่อยู่โครงการ Impact อยู่ เล่นไหม อ๋อ ครับ ผมไล่ทำ achievement ใช่ไหมใช่ตรงนี้ไหมที่ว่ายิงเดี่ยวอะ เนี่ยครับของเซตนี้คุ้มที่สุดครับเดี๋ยวคุณไม่เชื่อผม แอดเลย เราดูแล ลง Stand clear. เจ๋งที่พอใช่ครับมันยิงอยู่ด้านล่างที่เรายืน Stand clear. Spring forth! Enhanced animal module 75. Ta! เอาอีกแล้วล่วงมันยืนไม่ได้ พี่ชื่ออะไร Right. มาอ๋อ มาที่ที่ Propagate! I'm always watching. มีรักคุมะ Need to ไม่ make ได้เลยผมรู้จักแต่ยามาอาโตะดิ ไอ้วันที่28มีใครไปกินโต๊ะจีนไหมครับ รับใบประกาศนียบัตร มันเป็นยังไงนะเหี่ยวอ่ะขาวๆใช่ไหมทำไมผมไม่เจอ เสียงคีย์บอร์ดดูดันล่างเลยใช่ไหม ใครมันตีอะไรมันดังหูจังเลยอะ มันอยู่ตรงไหนนะทำไมหาไม่เจอ เสียงคีย์บอร์ดโคตรดุอ่ะ เมื่อกี้เล่นโครงการไงแล้วมันตีรัวไงแล้วก็ตีรัวเลยที แท่นเขียวแท่นแรกมันสูงไปใช่ไหม ถ้าดูจอเราเห็นเลยว่าตีรัวมากแบบคำศาสตร์ใดศาสตร์หมด ไม่เป็นเลสูเลยละ ครับ ขออนุญาต สวัสดีครับ แป๊บ ใกล้ตายแล้วครับ จบเกมแล้วครับมาเลยครับพี่มันแดงครับ ยืนตรงนี้ถูกไหม
ครับพี่กูมาครับ แอบเลย เล่นห้องเลยครับ เป็นนกเลย ค ค รั รั บบ แต่มัน ใจเย็นนะครับ โอ้โห ใจเย็นๆนะครับ ถ้าช้าถ้าเกิดคุณเล่งผมเนี่ยเสียงคุณไม่หล่อไม่เป็นไรครับ แต่ใจคุณหล่อเนี่ยผมพร้อมเต็มที่ที่จะเกย์คุณเลยนะครับ นกขาวๆใช่ไหม ไม่ใช่คุณคุมะก็ถามคุณโยเกิร์ตสิครับ ว่าคุณโยเกิร์ตโดนอะไรอะ โอ้สบายมากเลยครับ โป้งโป้งโป้งมาเลยครับ โอ้โหฉันเขียวเราได้อันนี้เนาะ ขอโหลดแป๊บนึงครับ ผมเล่นกันก่อนนะฮะแป๊บนึง ถ้าเล่งผมเดี๋ยวเจอกันครับ ใช่ไหม วันนี้ไม่เห็นคนมาวาดรูปในดิสเลย เลขห้อง ผมครับ 569 ผมกำลังวาดรูปค อ๋อ รับ นี่ไงใช่ไหมนี่ใช่ไหม คนในดิสคือผมครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ5659ครับ อ๋อแบบ เหมือนจะใช่นะ 5 ขาวเนี่ย 84ครับครับโอเคครับเอาตัวที่คุณคิดว่าคุณชนะผมมาเลยครับ ผมจะสิบมา คุณเอาอะไรมาก็ได้อะ 10เนี่ยนะ ผมเล่นตัวที่เล่นคุณเล่นตามเมื่อกี้อันนี้เล่นแบบ1-1หรือเล่น3-3 2 ตาก็จบแล้วนะหมายถึงจะไปนอน ค แล้ รั ว บคือ อ๋อใช่ใช่ไหม คือไม่ได้ครับ จะลงแล้ว ห้ามเล่นตัวนั้นครับ ผมไม่ยอมครับผมต้องเล่นตัวนี้ครับ มันก็บิน คุณก็เอาฮายาเตะมาดิ ผมเล่นตัวนี้แล้วกัน มาดิห้ามเล่นตามแค่นั้นแหละ อะไรนะ ห้ามเล่นตามผม โอ้ โดน ผ่านไหมเนี่ย โอเค มาแล้ว ครับอ่อนในผมด้วยนะครับ อ๋อ เย่ตัวเดียวกันด้วยแต่ว่ามันก็คนละสายกันนะครับผมมันแทงนะครับบอกไว้ก่อนจริงผมหยิบฟาริสมาเนี่ยผมไม่อยากจะแบบคนเป็นคนแบบไม่รักษาคำพูดเนี่ยครับจริงๆผมจะหยิบฟอร์เรสมาผมไม่เอาดีกว่า หาย โอ ไปไหน เค เนี่ย ก็รู้กันครับ เอ้ย คุณห้ามก๊อปของผมนะ คุณจะเอาดาเมจก็ออกเลย ไม่ตอบครับไม่ตอบ เหมือนไฟ เนี่ย รัวๆได้ไหม A word of advice: don't break the law. ใช่เหรอ Is there anything else? Yeah, seriously, don't break the law. จะไปแย่งเดเมจไฟเขาก็ไม่ได้ เดี๋ยวเลเวล1เดี๋ยว คอนเทนต์นะคุณ ไม่ ผมเพิ่งสุ่มได้อะโหล ดีนะครับ นะครับ ไม่ได้คอนเทนต์ผมเนี่ยแหละตัวผมเอง โอ้แรง ครับโอเคครับ ผมร้อนแรง โอเค ร้อนแรงโดนมอนตีทีเดียวกระเด็น หิวด้วยนะ โอเคครับผมก็บอกให้คุณอ่อนให้ผมด้วยอ่ะ ยืนแค่แรกอ๋อใช่ไหม เอามังกรได้ไหมครับเนี่ยหรือว่าไม่เอาครับ แล้วแต่เลยครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ลุงเปิดน้ำตรงบ่อปลาไว้เหรอ There you are. Strike a pose. Let me amuse myself. Power core. Beats all. Miss. Ugh. นี่ลืมไปว่าลืมใส่นั่นน่ะ Many happy returns. Sorry, pal. Show a new trade! My turn to take the spotlight! Didn't make it to the chorus. จะมาช่วยหน่อยเหรอจะมาช่วยหน่อยเหรอ เอามา Oh, brilliant! Forget about me. ตายหมดแล้วน่ะฮัลโหลถามจริง The more, the merrier. Over here. Let me amuse myself. เอามันกันเลยครับ
ไปแซมมันไปแซมมันทำไมมีคนยืนแทงมีคนยืนแทงอ่ะฟูริน่าแทงอ่ะ เย็นนะครับใจเย็นครับ Over here! Blink! ถามจริงคุณจะให้ผมดูนานแล้วไม่ตีกัน เราบอกก็ได้ครับผมเต็มใจรอครับ You really know how to get me going. งั้นเอามังกรก็ได้ครับจะได้ลังเลครับ มันจะมีโกเลมอ๋อเป็นโกเลมตีน ไม่เอาดีกว่าครับไม่เอาดีกว่า เขาไหวแหละบูลิน่าเขาไหวแหละเขายืนอยู่คู่ใช่ไหมเขาไหวแหละ เกสตัดเลือดเนี่ยซานี้ไม่ได้ดูดเลือดแรงนะพี่ ครับ โอเคครับ สู้ๆครับบูลิน่าสู้ เขาเวล5เองนะเขาเวลน้อยอ่ะลูกช่วยกับเขา ครับอันนี้เพิ่งกลับมาเล่นเหรอครับ ใช่ครับผมกลับมาเล่นไม่นาน โอเคครับ บูลิน่าเวล90เดเมจแบบเดเมจเขาน่ารักมากเลยอ่ะตัดภาพมาที่ผมกี่ไอดีหนึ่งผมปั้นบูลิน่าเป็น DPS อ่ะ มันอยู่เสาไหน รู้ไหมว่าผมลองพิมพ์ว่าดามีน่ารักมาก จอจาน ออนเลยด้วยนะครับ เห็นด่าผมไหมเพลงไม่ได้เปลี่ยน เป็นบนภูเขาใช่ไหม ว้าว ขึ้นไปบนภูเขา ไม่เอา เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอ่ะลองตีไหมครับ ไม่เข้าครับไม่เข้า กดของผิดชิ้นครับ อ๋อโอเคครับ ปั้นไม่สุดเลยอ่ะไอดีผมโอ้โหกด นะครับดีแล้ว ตีไม่เข้าตีไม่เข้า ทำไมพวกคนถึงไม่ร่วมสู้กันนะ เข้าไปข้างในพอได้ ติดอยู่ข้างนอก อ้าวเหรอมันมีม่านม่านใสๆกั้นอยู่ อ๋อก็ว่าอยู่คุณพิมพ์ขอโทษเขาเลยว่าทำไมคุณถึงไม่ช่วยเขาพิมพ์มาเลย คุณครูมาครับคุณครูมาครับ ครับผมว่าไง อันนี้ พิมพ์ขอโทษก่อนพิมพ์ขอโทษก่อน น่าจะเยอะเนี่ยน่าจะ2 ปี 3 ปีแล้วครับอันนี้เล่นไม่ดี อ๋อโอเคครับ อีกเดือนกว่า เขาจะตามแผนทันไหมล่ะกดเลย พิมพ์ขอโทษเขาก่อนงั้นผมไม่ ใจ กด นะครับอย่ายุ่งกับผมครับกลัวแล้ว ขอโทษเขาก่อน พี่ทำไมไม่ไปถามไอเนี่ยคนตรงนี้ผมได้ โอเคครับของเลยมาครับเดี๋ยวรอนะครับ Are you here to จะเห็นของผมพวกเขา Get to the infirmary. I gotta run. ฮัลโหลครับลอง Sorry, pal. ไม่กดอะไรครับลองครับ ได้ครับได้ อะไรครับเต็มที่ครับโอเคครับ What attitude? งั้นผมขอคอมโบคุณได้ไหมครับคือผมเล่นผมขอลองเล่น ดาเมจ Mighty mythical beast. Have a seat.ตรงนี้พอยืนได้ จบ ไหม แล้วจะไปจบแล้ว ไอ้ใจไหมยิงข้างล่างไหม คือไลฟ์สตรีมตามแล้วใน YouTube
ช่อง YouTube ครับเป็นคนที่เกาะบนตัว ว่าไงครับ ของเลยนะครับ ผมเป็นผมเกาะบนตัวกินอ่ะเข้าใจไหมบนตัวกินอะไรผมอยู่ตรงฟันเข้าใจไหมนั่นแหละผมเป็นคนอย่างนั้นแหละผมอยู่ระหว่างฟันคนตัว เอาธาตุไฟตีพี่เอาธาตุไฟยิงพี่เอาธาตุไฟยิงมันรู้ว่าพี่อยู่บนนี้เอาเลยไหมครับ โอ้ เอาเลยไหม ไกลกว่านี้พี่ไกลกว่านี้ ขอเคลียร์ครับ ไกลกว่านี้ ดูเราได้ มาคุณคุมาพร้อมไหมครับเคลียร์เลยครับ น่าจะไม่เห็นแล้ว เคลียร์กัน ไปดู นับ1 ถึง 3แล้วเอาเลยนะครับเอาเลยไหมครับไปเมียหลวงมาเล่นแป๊บ ไม่ต้องเกมการ์ดมาเลย เก็บการ์ด no นายบอกนายเล่นนะ เล่นอะไรไม่ไหวสู้ใครไม่เป็น จะตบเด็กซะหน่อย เอาอีกสักรอบไหมครับมานั่นไงได้ใช่ไหมเอาติดโอ้โหตีผมยังตีแบบตีงูอยู่บอกเลยว่า โอ้ผิดกดฟูลเลือดผิด ครับโอ้โหซานิดยังกระไททันเลยครับเนี่ยโอ้ย ไกลขนาดไหน ได้ครับจบแล้วครับเล่นกันทุกคนนี่คือเลือด เฟซประจำวันเฟซประจำวันขึ้น ครับเดี๋ยวขออีกสักเกมได้ไหมครับ ตำรวจ ตัวอะไรก็ได้ครับ มีเราพิมพ์ไฟกัน ขออีกสักเกมได้ไหมครับ แล้วผมไปเล่นเกนชินกับพี่มากันแล้วครับ โอเคครับแล้วจะต่อไหมครับใน RV อ่ะ เล่นเลยครับเล่นเลยผมเข้าไปเล่น ขอเกมสุดท้ายได้ไหมครับ เล่นเลยครับเล่นเลย โอ้โหเกรงใจกันเกินไปแล้วครับเนี่ย มันต้องไปบนสุดใช่ไหมบนสุดพี่ตู้มีตัวธนูตัวอื่นมั้ย เล่นทีละคน ไม่มีมีใครอยู่แถวอุดรขอน โต แก่น พี่ทีมเต็มยังอ่ะ อยู่อุบลอ่ะ อุบลมางานรับปริญญาผมเนี่ยมีโต๊ะจีนด้วย ไปทำงานเป็นวัวบ้าน ใครเล่นวงใครอ่ะ มีโต๊ะจีนด้วยนะ แก จริงนะผมเราเล่นไม่เป็นเลยนะผมหมดตัวแล้วหมดกับประจำตัว คุณจะเป็นลงอะไรหรอ ใช่ลงมาผมตั้งให้เป็นกด x y z อยู่หรอ ไหนเวลาเล่นกับเพื่อนมันเล่นยังไงอ่ะเวลาเล่นกับเพื่อนมันเล่นยังไง เกมอะไรอ่ะ หาเจอไหมไม่เจอเลยการ์ดเป็นขีดอ่ะมันเล่นยังไงเล่นกับเพื่อน มันเล่นแบบลูกเต๋าใช่ไหม ครับ ไม่เวลาคนเล่นกับเพื่อนมันเล่นตรงไหนเจอเลย อันนี้คนที่แชร์จอเนี่ยผมพาไปเล่นด้วยได้ปะครับ สักอุ่นนะครับได้ครับได้ครับ เฮ้ยเขาเปลี่ยนตัวด้วยเขาไม่ได้เล่นนายฮิดะแล้ว ไม่ได้ปั้นนายฮิดะแล้วหรอพี่ ดูดิครับทำไมคุณไม่โดนครับเนี่ยคนที่เล่นโรบอกเลย ถึงที่ปกติผมจับนายฮิดะ ที่เลือกตัวแล้วเลือกกดสักทีสิ นายฮิดะอะไรด้วย ทำไอชิเพนอยู่เอาเพชรกดไปเลือกตัวแล้วกด Boring. Isn't there anything else more interesting to do? อ๋อเล่นอย่างนี้ไม่เคยเล่นจริงๆไม่เคยเล่นกับคนอื่น กูมาครับอยู่ไหมครับ เอาผมว่าไงIf we've got nothing else to do, why don't I tell you a story? ครับเจอกันครับโชคดีครับ พี่ต้องเอามาไปตรงที่ลูกบาศก์หินนะพี่วาไปตรงที่ลูกบาศก์หินนะลูกบาศก์หินมันจะมีเสาวาร์ปเล็กๆอยู่อะตรงแถวลูกบาศก์หินอะเคโตะนี่ใครนะลองรับ
รู้จักวิชานี้ปะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ เบ๋ก็ มีคนเสียงสลึมสลือคุณโยเกิร์ต ก็ง่วงนอนว่าโหลก็คนตัวทำให้ผมไร้ดึกอ่ะ Let's go gather some samples. ขโมย บายก็นายเล่นไม่เป็นนี่ก็อยากให้นายไปเล่นฝึกเล่นกับบอทก่อน นี่เดี๋ยวพี่ก็จะไม่ผมไม่เคยเล่นกับคนอื่นไม่ใช่อะไรผมไม่เคยเล่นกับคนอื่น ก็ฝึกเล่นกับบอทไป ไม่ให้สุ่มตีอย่างนี้อ่ะปกติผมเล่นแบบเฉพาะจัดการ์ดมาแบบนี้ผมไม่เคยเล่น จิโน่ไปดูได้นะได้โปรไฟล์ เนี่ย ตรง โอ โป เค รไฟล์ วิตตัวเดินไปตรงไอ้วิตตัวหินด้านหลังที่พี่เดินเลยไปไหมขึ้นไปยืนบนหิน ก่อนนั้นดิ ด้าน ใช่ไหม จะตามนะ ด้านหลังไอ้ด้านหน้ามันจะมีมอนอยู่พี่เดินกลับหลังไปพี่ตรงเสาวับมาเล่นนี้ก็มา ผมว่าผมเข้าโวพี่ไปดีไหมเนี่ยโลไปบอกตำแหน่งไอหินก้อนใหญ่พี่หินก้อนใหญ่ตรงที่มีแร่กองอยู่อะ มาลองก่อนฮะมาลองเดี๋ยวมานั่งเขาบอกมาลองก่อนลองตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกไปลองตรงไหน ตรงนี้ไม่ลอง อ๋อตอนที่ผมมาทำตรงนี้แหละ ทุกอันเลย มันทำได้ตรงนี้ทุกอันเลยอ่ะไม่ต้องไปไหนไกล Make yourselves at home.